การบินไทยนะครับกลับไปการบินไทยเหมือนเดิมนึกถึงการบินไทยครับลูกค้าหลักของการบินไทยคือใครครับคนมีเงินหรือคนใช้เงินองค์กรบินใช่ไหมฮะพูดง่ายๆคือตรงนะครับคนที่มีเงินหรือใช้เงินของหน่วยงานเราบินในนามหน่วยงานด้วยผู้ของแอร์เอเชียคือใครครับคนที่ปกติเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ด้วยรถทัวร์รถไฟนะครับเขาเปลี่ยนปุ๊บรูปแบบธุรกิจเขาเปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนไปเลยอีกตัวอย่างหนึ่งครับร้านหนังสือครับท่านเข้าร้านหนังสือท่านได้อะไรออกมาครับหนังสือแต่เคยไหมครับเข้าร้านหนังสือ1 ชั่วโมงไม่มีหนังสือติดมือมาสักเล่มเคยไหมครับเข้า3 วันติดกันอ่านนิยายจบไป1 เรื่องเคยแล้วเคยไหมครับภาพมุมด้วยซ้ำไปด้วยวางไว้ข้างหลังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะโอเคอยากจะต้องภาษาร้านหนังสือเขาคือเราเข้าร้านหนังสือเราได้ประสบการณ์ในการเลือกซื้อหนังสือฉะนั้นถ้าได้พลิกได้จับได้ดูได้กรีดหนังสือดูครูคนเดิมครูคือคนที่ชอบอ่านหนังสือวอตที่เราได้จากหนังสือคือประสบการณ์ในหนังสือกลับมาแต่ถามว่าทำไม Amazon ล่ะเว็บออนไลน์ขายหนังสือใหญ่ที่สุดในโลกถึงประสบความสำเร็จครูเขาคนเดิมเหมือนกันแต่วอตต่างกันผมซื้อหนังสือผ่านทาง Amazon เยอะมากเข้าไปที่ Amazon ปุ๊บนะครับเขาจะขึ้นเลยมุมซ้ายบนสังเกตนะพระสุ Amazon เขาจะจำผมได้และเสร็จแล้วก็จะบอกเลยครับว่าจากประวัติการซื้อของคุณนี่คือหนังสือที่แนะนำและหนังสือที่แนะนำแต่ละเล่มมีคนอ่านแล้วกี่คนมีคนรีวิวกี่คนมีคนให้ดาวกี่คนถ้าจะซื้อหนังสือนั้นก็สั่งซื้อไปปล่อย2 ที่ได้หรือดาวน์โหลดผ่านเป็น Kindle เอามาอ่านบนเครื่องใช่ไหมผมซื้อหนังสือผ่าน Amazon ผมไม่ได้จับไม่ได้คลิกไม่ได้กรีดแต่สิ่งที่ผมได้คืออะไรนะมีคนแนะนำมีการรีวิวมีการบอกต่อใช่ไหมฮะเนี่ยเห็นไหมวัดเปลี่ยนไปพอวัดเปลี่ยนไปปุ๊บรูปแบบธุรกิจก็เปลี่ยนนะครับรูปแบบธุรกิจก็เปลี่ยนดูตัวอย่างในไทยบ้างนะครับนึกถึงขนมหวานเมืองเพชรครับท่านนึกถึงอะไรครับขนมหม้อแกงนึกถึงขนมหม้อแกงต้องเจ้าไหนครับกินไรกินรวยกินลุ้งกินล้ำไม่หมายแหละนะครับชิมอะไรได้ขอเป็นชิมสักอย่างเลยนะคำถามครับ business model ของแม่ทีมเหล่านี้คือกูของเขาคือใครครับใครคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายครับนักท่องเที่ยวนักเดินทางใช่ไหมครับสินค้าที่เขานำเสนอคือขนมเมืองเพชรกับจังหวัดใกล้เคียงใช่ไหมครับคุณค่าหลักคืออะไรครับราคาไม่แพงสะดวกนะตั้งอยู่ริมถนนพลังเพชรเกษมนะครับตั้งอยู่เพชรเกษมจอดได้ปุ๊บ3 ถาด 100 2 ถาด 100 4 ถาด 100มีขนมให้เลือกเยอะใช่ไหมครับเขาไปปลูกความสัมพันธ์กับใครครับบริษัทรถทัวร์รถตู้ตั้งป้ายโฆษณาอะไรง่ายครับถ้าท่านจะไปเปิดขนมหม้อแกงขายที่เพชรบุรีท่านจะทำให้มันต่างจากเขาจะไปทำยังไงให้ต่างกับเขาแล้วถ้าทำแบบเขาสู้ไม่ได้ใช่ไหมฮะทำแบบแม่กินรู้กินไรกินร้านสู้ไม่ได้คำถามคือถ้าท่านจะไปเปิดขนมที่เพชรบุรีท่านจะทำยังไงจะคิด business model ยังไงให้ต่างกับเขาบริการห้องน้ำสะอาดเขาก็ทำได้ใช่ไหมฮะคือสังเกตนะกินร้านกินไรกินรู้กินรู้พวกนี้สินค้าตัวนี้อยู่ใน Red Ocean เขาอยู่ใน Red Ocean ใช่ไหมฮะคือทุกคนนำเสนอสินค้าเหมือนกันอ่ะแล้วก็แข่งที่ราคาแข่งที่โฆษณาคือสุดท้ายต้นทุนมันแพงขึ้นมีขนมเมืองเพชรเจ้าหนึ่งนะครับเป็นเจ้ามาใหม่นะครับเปิดใหม่ชื่อขนมไทยลูกเจี๊ยบขนมไทยลูกเจี๊ยบเนี่ยสาเหตุที่ยกเป็นเคสก็ไปเจอแล้วน่าสนใจนะคือคุณเจี๊ยบเนี่ยเคยทำงานที่กรุงเทพนะครับแล้วก็อยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจกลับไปบ้านที่เพชรบุรีทำขนมไทยขายตอนแรกคุณเจี๊ยบก็บอกว่าฉันจะทำแบบแม่กินร้านกินไรกินรุ้ยไหมคือตั้งชื่อว่าขนมไทยแม่เจี๊ยบแล้วไปตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมแกคิดไม่ทำก็ไปสู้ไม่ได้แกเลยตั้งแบบว่าลูกเจี๊ยบคำถามว่าลูกเจี๊ยบจะขายได้ยังไงสิ่งที่แกทำอย่างหนึ่งคือแกส่งขนมไทยลูกเจี๊ยบท่านจะหาซื้อได้ตามพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์เซ็นเตอร์โลเทสโก้ร้านค้าทั่วไปมีอยู่แต่เขามีหน้าร้านด้วยและแถมหน้าร้านเขาถ้าเกิดท่านดูตามแผนที่อยู่ข้างบนสุดเลยครับขนมไทยลูกเจี๊ยบอยู่บนสุดเลยเส้นข้างล่างคือเพชรเกษม
ต้องวิ่งหาพระราชวังบ้านปืนเข้าในซอยถึงร้านลูกเจี๊ยบต้องถามครับใครไปซื้อนะใครไปซื้อเคยรู้สึกผมบอกว่าคนที่มาสินชัยโคมาก็ไม่ใช่นะครับใครไปซื้อขนมไทยลูกเจี๊ยบนี่คือหน้าร้านแย่อยู่ในซอยอยู่ในบ้านนะครับเห็นไหมฮะมีคนเข้าดูเต็มเลยและนี่คือในร้านคนเหล่านี้มาจากไหนเราต้องทอเข้าไปข้างในเพื่อไปซื้อคนเพชรบุรีเองก็ต้องเรียนรู้ว่าอันนี้เป็นเจ้าใหม่ที่มาแล้วก็ไม่ได้เป็นอร่อยแบบติดสุดยอดของขนมเมืองเพชรโบราณคือคนเพชรบุรีก็จะรู้เจ้าของเขาว่ามีเจ้าไหนหรือว่าใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวคงไม่เข้าจากเพชรบุรีต้องไปวิ่งให้เกษตรที่เข้าไปขนาดนี้นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคก็คงไม่เยอะขนาดนั้นเพื่อจะสร้างความแตกต่างเปลี่ยน business model เปลี่ยนกลุ่มได้ยังไงเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ยังไงแทนที่เป็นนักท่องเที่ยวนักเดินทางควรจะเป็นใครแทนชาวบ้านดูแล้วกันนะครับของแอปเจอแล้วกันนะครับเข้าไปที่เว็บเขาจะเจอตรงนี้ครับชิมขนมชมโรงงานชิมขนมชมโรงงานขนมไทยลูกเชฟเป็นที่ยอมรับของกลุ่มผู้แสวงหาความรู้ในเชิงการผลิตการจัดการโรงงานลักษณะของ SME หรือผู้ประกอบการและวิสาหกิจขนาดย่อมเป็นแหล่งเรียนรู้ในเชิงภูมิปัญญาท้องถิ่นคือพูดง่ายๆครับมันคือชิมขนมชมโรงงานชัดเจนมากผมรู้จักเพราะว่าเมื่อหลายปีที่แล้วพานิสิตในคณะไปทำกิจกรรมแถบหัวหินใช่ไหมครับตามระเบียบราชการเวลาเราเขียนเราต้องเขียนให้เป็นเชิงดูมีสาระขากลับเจ้าหน้าที่ผมก็บอกแวะชมโรงงานขนมหม้อแกงผมก็งงมีโรงงานขนมหม้อแกงด้วยเหรอได้วิ่งหัวหินแล้ววิ่งรู้กี่สิบรอบจนกระทั่งเข้ามาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของเขาของลูกเจี๊ยบแทนที่จะเป็นนักท่องเที่ยวกลับเป็นพวกหน่วยงานต่างๆนะครับโรงเรียนสถาบันการศึกษาอบต.อบจ.หรือแม้การประปาไปสัมมนาที่หัวหินขากลับจะเขียนให้มันดูมีสาระนิดนึงอันนี้แวะชมเลือกซื้อของฝากระหว่างทางแล้วแวะชมโรงงานกระบวนการผลิตของขนมหม้อแกงใช่ไหมฮะนั่นนะครับนะคือกลุ่มแม่บ้านนะบันทึกรายการนะครับทูตวัฒนธรรมดูงานกิจกรรมโรงเรียนอนุบาลกลุ่มเทศบาลดูงานคือมันกลายเป็นการดูงานไปเลยคือเข้ามาถึงปุ๊บแล้ววิธีการเขาชอบมากเลยเข้ามาถึงปุ๊บมีให้ชิมก่อนเลยฮะมีให้กินของฟรีก่อนกินของฟรีเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่อครับเดินเข้าไปชมไม่รู้ถูกหลักฟู้ดเซฟตี้แบบนะไม่รู้แหละแต่เราเดินเข้าไปชมใช่ไหมครับคือต้องยอมรับเราก็ไม่เคยเห็นกระบวนการในการผลิตขนมหม้อแกงว่าเป็นยังไงกระบวนการในการทำทองหยิบเป็นไงเนี่ยลูกศิษย์ผมก็ยืนชมอยู่นะครับกระบวนการในการทำฝอยทองออกมาเป็นแพรแบบนี้ทำได้ยังไงใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งข้าวปูแต่ละอันนี้ทำได้ยังไงมันเราก็ไปดูเรื่อยๆเสร็จนี่คือคุณพ่อลูกเจี๊ยบที่นั่งอยู่นี่คือกลุ่มอาจารย์นะคุณพ่อลูกเจี๊ยบก็มายืนเล่าให้ฟังคำถามง่ายๆท่านกินของฟรีเขาท่านก็ไปดูโรงงานเขาได้กลิ่นอย่างใกล้ชิดคำถามจะซื้อไหมซื้อนะยังไงก็ซื้ออร่อยไม่อร่อยฉันก็ซื้ออ่ะก็ไม่ไว้อยู่แล้วอ่ะนี่ครับคือการเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งไงนึกออกไหมแทนที่เราจะไปแข่งขันกับแม่กินทั้งหลายแหละแข่งเองสู้ไม่ได้หรอกนะเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้เลยชิมขนมชมโรงงานแหล่งเรียนรู้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในกระบวนการผลิตแล้วขายไปด้วยนะขายไปด้วยนะครับนี่คือวิธีการคิดคือพลิกในเรื่องของครูในเรื่องของวัดนิดหนึ่งรูปแบบการดำเนินงานพลิกได้เลยก็ขออนุญาตเลยเวลานิดหนึ่งเวลาเบรกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเบรกสัก15 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาต่อนะจะเริ่มเข้าสู่วิธีคิดแล้วนะครับว่าคิดได้ไงเชิญครับเบรกครับก่อนเบรกนะครับเห็นออกไปข้างนอกเนี่ยท่านนั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆอยู่คุยเรื่องนี้ต่อใช่ไหมครับสรุปขั้นที่หนึ่งนะครับเราคุยในเรื่องของ strategic innovation นะครับเป็นเรื่องของนวัตกรรมเชิงกลยุทธ์นะครับเป็นเรื่องของการผสมผสานนวัตกรรมกับเรื่องของกลยุทธ์ได้ยังไงนะครับตอนต้นเราพูดถึงความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับมีเรื่องของ open innovation collaborative innovation พูดถึง DNA ของนวัตกรนะครับเสร็จแล้วเราพูดถึงหัวใจสำคัญ2 อย่างคือเรื่องของการสร้างดีมาด์กับการจับกลุ่มที่เป็น non customer แล้วเราพูดถึงวิธีการคิด3 วิธีนะครับวิธีการคิด3 วิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว disruptive
เรื่องของ Blue Ocean แล้วก็เรื่องของตัว business model นะครับแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูอีกพอสมควรนะครับจากเมื่อก่อนเบรกมีคำถามอะไรบ้างครับโอเคถ้าไม่มีก็ตอบทีนี้มาสู่วิธีคิดนะครับหลังจากตอนก่อนเบรกเราคุยในเรื่องของหลักการในคิดตัวอย่างคราวนี้มาสู่วิธีคิดแล้วว่าจากที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยมันคิดได้ไงเราสามารถคิดนวัตกรรมใหม่ๆคิดอินโนเวชั่นใหม่ๆได้ยังไงก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนมุมมองในการคิดนะครับการปรับเปลี่ยนมุมมองในการคิดนะครับมันมีหลักอย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นที่นิยมอยู่พอสมควรคือหลักของ Design Thinking Design Thinking คือคิดแบบนักออกแบบนะคิดเชิงออกแบบนะหลักการของ Design Thinking คือคิดเชิงออกแบบทุกท่านนึกภาพก็ได้ครับว่าอย่างในจุฬาเองผมมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะไหนที่นิสิตอาจารย์มีความคิดสร้างสรรค์ที่สุดสถาปัตย์นะครับคณะสถาปัตย์เป็นคณะที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่สุดเพราะฉะนั้นคำถามคือทำอย่างไรจะวิธีการคิดแบบสถาปนิกแบบมัฒนากรอินเทอร์ดีไซน์ทั้งหลายแหละมาปรับใช้กับการคิดในการบริหารองค์กรใช่ไหมครับซึ่งหลักการนี้มันก็คือหลักการที่เราเรียกว่าเป็น Design Thinking นะครับหลักสำคัญของ Design Thinking ก็คือว่าก่อนที่เราจะเริ่มคิดอะไรทั้งสิ้นจะต้องหาตัว Customer Insight หาข้อมูลก่อนนะครับหาข้อมูลของลูกค้าก่อนซึ่งการหาข้อมูลของลูกค้านั้นอย่างที่เรียนไว้ตอนต้นมันจะไม่สามารถพึ่งพาการทำเซอร์เวย์การสัมภาษณ์ได้อย่างเดียวมันต้องเริ่มต้นจากการพูดคุยการสังเกตมันมีหลักการการตลาดที่เรียกว่า ethnography ethnography นี้คือการที่คนไปเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าและคอยจดพฤติกรรมจากการสังเกตนั้นเพื่อมาเป็นอินไซต์บางอย่างใช่ไหมครับถ้าเราไปเสิร์ชหาดูต่อได้นะครับ ethnography คือทำยังไงให้คนไปเฝ้าโจทย์ไปดูพฤติกรรมของลูกค้านะครับแล้วเอาพฤติกรรมเหล่านั้นมาเป็นอินไซต์ในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งท่านทำได้หลายแบบครับไม่ทราบเคยได้ยินนะคุณตันโออิชิไม่ใช่คุณตันเราเชื่อคุณชิตันอิชิตันสมัยแกตอนนี้แกทำโออิชิบุฟเฟ่ต์ร้านแรกแกบอกว่าแกมีวิธีการในการเก็บข้อมูลลูกค้ายังไงคุณตันเขาทำสิ่งที่เขาเรียกว่า toilet research ประธานโทษนะครับไม่ได้เป็นการเก็บสิ่งปฏิกูลในห้องน้ำแต่แกไปฟังลูกค้าคุยในห้องน้ำนะแกไปฟังลูกค้าคุยในห้องน้ำเพราะแกพบนะครับว่าแกเป็นตันโออิชิแกเดินไปหาลูกค้าคนไหนก็แล้วแต่ว่าเป็นไงครับอาหารผมอร่อยไหมลูกค้าทุกคนตอบว่าทำไมครับอร่อยตามธรรมดาคนไทยเราดูภาพนะเราไปกินอาหารที่ไหนมีเชฟเดินมามีเจ้าของร้านเดินมาถามว่าอาหารอร่อยไหมทุกคนต้องตอบว่าทำไมครับอร่อยใช่ไหมครับคุณแต่แกก็เลยพบนะแกไปซ่อมประตูห้องน้ำอยู่มีคนผู้ชาย2 คนเดินมาคุยกันทำธุระไปก็คุยไปไอ้นี่คุ้มไหมไอ้นี่อร่อยไหมนี่ใช้ได้ไหมแกเลยเริ่มบินคนจะพูดความจริงกันในห้องน้ำแกเริ่มจับฟังลูกค้าคุยในห้องน้ำนะนี่ก็น่าสนใจอีกคนนึงครับ Cinema Research อันนี้คือกรณีของคุณวิสุ CEO ของ GTS วิสุปูวรละผมก็ถามแกมีวิธีการเก็บข้อมูลลูกค้ายังไงถ้าเราเป็นภาพนะถ้าท่านเป็นเจ้าของค่ายหนังท่านจะเก็บข้อมูลอินไซต์ของลูกค้าจากไหนครับลูกค้าจะพูดความจริงเกี่ยวกับหนังนั้นโดยไม่ผ่านการปรุงแต่งที่ไหนคือคำว่าไม่ผ่านการปรุงแต่งคือถ้าเกิดถามว่าผมมาจาก GTS ผมขอมาเซอร์เวย์หน่อยมันจะผ่านการปรุงแต่งแล้วว่าต่อไปมันจะผ่านการปรุงแต่งเวลาท่านจะวิจารณ์หนังท่านจะวิจารณ์หนังที่ไหนหนังเข้าสิ่งที่คุณพิสูจน์ทำนะครับคือแกตีตั๋วไปดูหนังด้วยแต่แกนั่งแถวหน้าสุดและแกไปดูหนังแต่แกทำไมครับหันกลับไปดูคนอื่นไอ้ช่วงนี้ฮาแบบไอ้ช่วงนี้โฮแบบไอ้ช่วงนี้น่ากลัวมุสิตาแบบเสร็จแล้วแกก็เดินออกมาพร้อมกับคนอื่นเพื่อทำไมครับเพื่อคอยฟังนะสังเกตนะเราไปดูหนังทุกครั้งเนี่ยเราจะคุยกับคนข้างๆเสมอว่าเป็นยังไงสนุกไหมเรื่องนี้ชอบไหมจะคุยกันออกจากโรงหนังแล้วไม่มีใครรู้จักหน้าคุณพิสูจน์นะครับแกที่คอยฟังว่าคนเขาวิจารณ์แกยังไงครับน่าคิดนะครับคนพูดเกี่ยวกับการประปาที่ไหนครับอะไรนะถ้าเราหาข้อมูลดูนะครับคือประเด็นผมคือมันจะต้องเริ่มต้นจากการเก็บอินไซต์ของลูกค้าให้ได้แต่การเก็บอินไซต์ของลูกค้านั้นจะทำวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ทีนี้เข้ามาสู่วิธีคิด6วิธีคิดกับ6วิธีนี้นะครับดึงมาจากโปรโมชั่นดึงมาจาก disruptive ดึงมาจาก business model เอามายำรวมของวิธีนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยไล่ทีละวิธีพร้อมทั้งตัวอย่างให้ท่านดูเยอะแยะเลยนะครับวิธีการคิดแรกปรับเปลี่ยนนิยามการดำเนินงานนิยามธุรกิจง่ายๆครับการปรับปรานครหลวงอยู่ในธุรกิจอะไรครับสาธารณูปโภคท่านเป็นผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายหรือเป็นผู้ให้บริการหรือเป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือเป็นผู้ที่ช่วยทำให้ชีวิตคนดีขึ้นหรือถูกทุกข้อใช่ไหมนะงั้นถ้าถามว่านิยามการดำเนินงานนิยามคือ business ระดับไม่ใช่นะนิยามการดำเนินงานของการประปานครหลวงคืออะไรคือไอ้วิชานั้นอย่างหนึ่งแต่ถามว่านิยามนี่คุณทำผมไม่ได้อย่างนี้หรอกง่ายๆเลยดีกว่าผมมาจากมหาวิทยาลัยคำถามครับมหาวิทยาลัยเป็นโรงงานหรือเป็นหน่วยบริการมหาวิทยาลัยสถาบันศึกษาเนี่ยเป็นโรงงานหรือเป็นหน่วยบริการถามว่านะครับเถียงกับอาจารย์วิศวะตลอดอาจารย์วิศวะทุกคนจะบอกว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือโรงงานเด็กจบม .6 ทุกคนคือวัตถุดิบชั้นดีที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการผลิตเรามีกระบวนการในการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อให้มั่นใจว่าเข้ามามีคุณภาพเด็กเข้ามาในเรา4 ปีเป็น work in process เรามีกระบวนการ QC ทุกขั้นตอนเพื่อให้มั่นใจว่าจบไปมีคุณภาพเด็กจบไปจากเราเป็น finish good ท่านเลือกอีกเด็กเอาไปใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือโรงงานผมจะปฏิบัติต่อนิสิตทุกคนด้วยนะครับมาตรฐานเดียวกันหมดเพราะเราปฏิบัติต่อสินค้าทุกตัวด้วยสแตนดาร์ดเดียวกันหมดเจอได้ไหมไม่ได้การปฏิบัตินี่เด็กๆแต่ละคนมีความแตกต่างกันอันนี้มหาวิทยาลัยคือหน่วยบริการเราผู้ให้บริการผู้รับบริการคือใครครับนิสิตนักศึกษาหลักการตลาด customer speaking นิสิตทุกคนผมคือพระเจ้าผมใช่หรือครับยังทำตัวอยู่แต่จริงๆไม่ใช่ไม่ต้องถามไอ้นี้ครับนิยามการดำเนินงาน business operation definition ของเราคืออะไรเราเป็นผู้ให้ความรู้หรือเป็นที่สร้างคนหรือเป็นผู้ถ่ายโอนองค์ความรู้หรือเป็นอะไรนั้นกลับไปเหมือนเดิมครับการปรับปรามนครหลวงคืออะไรเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแค่นั้นถ้าเกิดท่านบอกท่านคือผู้ผลิตและจำหน่ายท่านจะตีกรอบการคิดอยู่ที่นั่นถ้าเกิดท่านเป็นผู้ให้บริการก็จะมีวิธีคิดอีกมุมหนึ่งถ้าท่านเป็นผู้อำนวยความสะดวกในชีวิตก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งหรือหน่วยงานท่านแต่ละหน่วยงานนะครับขออนุญาตทางสถาบันแล้วกันนะฮะทางสถาบันนิยามการดำเนินงานของสถาบันคืออะไรเป็นศูนย์ฝึกอบรมหรือเป็นผู้ตอบสนองความต้องการในการพัฒนาบุคลากรหรือเป็นเพื่อนคู่คิดผู้บริหารในการพัฒนาบุคลากรนะแต่ละมุมมองมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากการกำหนดนิยามการดำเนินงานให้ชัดเจนก่อนนะครับว่านิยามการดำเนินงาน business definition ของเราคืออะไร Starbucks ครับนิยามธุรกิจของ Starbucks คืออะไรครับเขาเป็นร้านขายอะไรครับกาแฟแต่ซีอีโอของเขาบอกไม่ใช่เขาขายประสบการณ์เกี่ยวกับกาแฟ Starbucks ไม่ได้ขายร้านขายกาแฟแต่ Starbucks เป็นร้านขายประสบการณ์เกี่ยวกับกาแฟ Coffee Experience ต่างไหมครับระหว่างขายกาแฟกับขายประสบการณ์เกี่ยวกับกาแฟต่างนะครับถ้าขายประสบการณ์ถ้าห่างจาก Starbucks 100 เมตรประสบการณ์เริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วเข้าใน Starbucks ไม่ได้มีขายกาแฟอย่างเดียวมีอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกาแฟกุชชี่ครับนะนิยามธุรกิจของกุชชี่คืออะไรครับเขาขายอะไรครับเครื่องหนังแฟชั่นแต่ซีอีโอเขาบอกไม่ใช่เขาไม่ได้ขายเครื่องหนังเขาขายแฟชั่นเขาเป็นธุรกิจขายฝันครับ The business of selling dreams ขายฝันให้ทำไมครับคนอยากจะมีกุชชี่ใครยังไม่มีจงฝันที่จะมีใครมีใบแรกจงฝันที่จะมีใบที่สองใช่ไหมครับนี่คือการตีกรอบนิยามการดำเนินงานนิยามธุรกิจให้ชัดเจนใครนะบริษัทไทยบ้างครับ CPN เซ็นทรัลพัฒนานะเป็นบริษัทในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปทำหน้าที่ในการก่อสร้างและบริหารศูนย์การค้า CPN สร้างศูนย์การค้าเพื่ออะไรครับเซ็นทรัลพัฒนาคนที่ดูแลด้านการตลาดของเขาชื่อดร.นันทกิจบอกว่า CPN ไม่ได้สร้างศูนย์การค้าเพื่อขายพื้นที่แต่สร้างศูนย์การค้าเพื่อสร้างประสบการณ์ต่างไหมครับสร้างศูนย์การค้าเพื่อขายพื้นที่กับสร้างศูนย์การค้าเพื่อสร้างประสบการณ์
ที่ไหนครับสร้างศูนย์การค้าเพื่อขายพื้นที่ผมรู้สึกใกล้แล้วที่มาผมกันบางบัวคลองถ้าไปบางบัวคลองสังเกตนะครับเขาสร้างศูนย์การค้าเพื่อขายพื้นที่ทุกพื้นที่ตารางเมตรมีคุณค่าไม่สนใจประสบการณ์อะไรเลยเลือกซื้อมือถืออยู่มีกลิ่นอาหารโชยไปโชยมาเห็นไหมก็นี่ครับคือนิยามนะเราอยู่ในธุรกิจอะไรการประปานครหลวงนิยามการดำเนินงานของท่านคืออะไรฝ่ายของท่านหรือแม้กระทั่งกองวิจัยและพัฒนานิยามการดำเนินงานของกองวิจัยและพัฒนาคืออะไรนะเป็นผู้คิดค้นเป็นผู้พัฒนาหรือเป็นผู้ส่งเสริมนะครับสิ่งเหล่านี้ต่างกันนะครับซึ่งท่านจะหานิยามการดำเนินงานได้จากไหนเริ่มต้นจากการหาตรงนี้ครับ job to be done ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า job to be done สังเกตนะครับลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการเขาไม่ได้ต้องการสินค้าหรือบริการนะครับแต่เขาต้องการเอาสินค้าบริการนั้นไปทำงานบางอย่างให้สำเร็จผมติดตั้งน้ำประปาของท่านผมไม่ได้ต้องการน้ำประปานะครับแต่ผมต้องการเอาน้ำไปทำงานบางอย่างให้สำเร็จนะครับอะไรคือ job to be done ผมซื้อรีโมทคอมพิวเตอร์มาผมไม่ได้ต้องการรีโมทคอมพิวเตอร์นี้นะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการคืออะไรครับพลิกไปมาโดยที่ไม่ต้องเดินกับที่เครื่องใช่ไหมครับพลิกไปมาโดยที่ไม่ต้องเดินกับที่เครื่องนี่คือ job to be done หรือสังเกตครับอาจารย์สอนหนังสือทุกคนนักพูดทุกคนมักจะมีรูปองค์ประจำตัวผมใช้ Fisherman Friend พกมา20 กว่าปีนะครับบางท่านจะแล้วแต่วัยฮะบางท่านใช้โบตันยินตันการกีเกียร์ตะขาบ5 ตัวแล้วแต่คำถามคือการกีเกียร์เลยนะซองสีเหลืองของจีนนั่นแก้ไอดีครับนะครับคำถามคือจ็อบที่ผมซื้อ Fisherman Friend มา20 ปีเป็นเพราะผมต้องการ Fisherman Friend หรือเปล่าไม่ใช่จ็อบที่มีดันของมันคืออะไรครับชุ่มคอเวลาสอนหนังสือเยอะๆเป็นยาเยอะๆนี่คือชุ่มคอนะฮะคนซื้อของไม่ได้ต้องการซื้อนะไม่ได้ต้องการสินค้าบริการนั้นนะครับแต่เขาต้องการเอาสินค้าบริการนั้นไปทำงานบางอย่างให้สำเร็จนะผมเอาน้ำประปาท่านไปใช้ผมไม่ต้องการน้ำประปาท่านนะแต่ผมต้องการเอาน้ำประปาไปทำงานบางอย่างทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดตัวเองใช้ในการบริโภคทำอาหารหรือเปล่าเพราะการกำหนดนิยามธุรกิจของท่านไม่ใช่ผู้ให้บริการน้ำแต่คืออะไรนะครับแล้วจากจ็อบทูบีดันเนี่ยถ้าเราไปพัฒนาสินค้าอะไรบางอย่างได้ไหมพัฒนาบริการบางอย่างได้นะครับมันเป็นอินไซต์ที่ช่วยในการพัฒนาอะไรของท่านได้ป่ะเช่นผ้าอ้อมแพมเพิร์สจ็อบทูบีดันของแพมเพิร์สคืออะไรครับผ้าอ้อมเนี่ยP&G คิดแพมเพิร์สขึ้นมาผ้าอ้อมของจ็อบทูบีดันของแพมเพิร์สคืออะไรฮะสตอเวสได้ไม่ร้องกลัวไม่อะไร P&G คิดไกลกว่านั้นครับเขาบอก job to be done ของ Pampers คือทำให้พ่อแม่สามารถหลับสบายได้ตลอดทั้งคืนผู้ปกครองพ่อแม่ซื้อ Pampers ไปเพื่อให้ตัวเองสามารถหลับสบายได้ตลอดทั้งคืนไม่ต้องตื่นมาเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกกลางคืนซึ่งพอเขาคิดแบบนั้นปุ๊บเนี่ยนะโฆษณา Pampers อันนี้คือโฆษณา Pampers ลองดูครับโฆษณาแพมเพิร์สคือโฆษณาเด็ดหลักแถมมีเพลงไซเลนต์ไนท์ผมมาซึ่งไม่ใช่เทศกาลคริสต์มาสเลยนะฮะท่านหลับเรื่องก่อนนะครับเห็นไหมไม่โฆษณาเขาคือเด็กหลับตลอดทั้งคืน Silent Night Sleep in Heavenly Peace นะครับเพราะฉะนั้นมันสื่อเองไงซื้อแพมเพิร์สไปเด็กหลับทั้งคืนพ่อแม่ต้องตื่นมากลางดึกนี่คือ job to be done แล้วพอคิด job to be done แบบนี้ปุ๊บวิธีการโฆษณาก็เปลี่ยนไปนะ innovation ของท่านไม่จำเป็นต้องเป็น innovation ในเชิง product service นะ innovation ในการ PR ก็ได้คิดนวัตกรรมในการ PR ได้ครับว่า job to be done ของประปาคืออะไรคนเรารับประปาไปเพื่ออะไรและสิ่งที่ท่านมุ่งนำเสนอคืออะไรนะครับตัวอย่างนะครับณประเทศหนึ่งผู้บริหารมองลงมาจากตึกสูงเห็นคนที่ประเทศนี้ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มากเลยแต่การขี่มอเตอร์ไซค์ของคนในประเทศนี้เข
เขาไม่ต้องการขี่เพื่อความคล่องตัวแบบประเทศเรานะเขาซ้อนนะซ้อนสามซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนสองซ้อนสองผู้บริหารของบริษัทนี้ก็เลยเริ่มคิดว่าไอ้ job to be done ของเตอร์ไซเนี่ยมันคือเพื่อเคลื่อนย้ายคนครอบครัวจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งอย่างรวดเร็วและถูกเพราะฉะนั้นเพื่อตอบโจทย์ job to be done นี้เขาพัฒนาอะไรขึ้นมาครับประเทศไหนก่อนอินเดียบริษัทไหนครับทาทาทำอะไรครับนอกเหนือจากร้องเพลงผมเคยเจอทาทาทำไมคนตอบร้องเพลงไม่ทาทาอย่างทาทาทำอะไรครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทาทาเขาจะติดอะไรขึ้นมาครับรถขนาดเล็กที่เราเรียกว่าทาทานาโนนาโนเป็นไมโครคาร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกราคาขายในอินเดียไม่ถึง100,000 ไทยถูกพอๆกับมอเตอร์ไซค์บางคันที่อินเดียด้วยซ้ำไปทานาโนพัฒนาขึ้นมาโดยไม่ได้เอารถที่มีอยู่มาย่อส่วนลงนะแต่หาว่า job to be done ของคนอินเดียคืออะไร job to be done ของคนอินเดียคือเคลื่อนย้ายคนและครอบครัวจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอย่างรวดเร็วถูกเพราะฉะนั้นหน้าตาของทานาโนรุ่นแรกจะสังเกตครับความจุ624 cc ความเร็วสูงสุด70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่มีแอร์กระจกเป็นมือหมุนแมนนวลสเตอริงไม่มีแอร์แบ็กใช้พลาสติกและกาวในการเชื่อมตัวถังบอดี้เวิร์คตัวถังทำจากแผ่นเหล็กและพลาสติกตัวถังทำจากแผ่นเหล็กและพลาสติกบางคนก็บอกรถยนต์ที่นั่งที่ทำจากพลาสติกและกาวใครจะนั่งแต่ระหว่างพลาสติกหุ้มเนื้อกับเนื้อหุ้มเหล็กท่านจะเลือกอะไรครับในราคาที่ไม่ต่างกันมากพลาสติกหุ้มเนื้อแถมกันแดดกันฝนนะฮะจุคนได้เก็บของได้ต่างหากใช่ไหมครับเนี่ยครับคือเจ้าตัวทานาโนโอเคนะครับก็ต่อกันนะครับเดี๋ยวไม่ทัน The little kid standing in front of the father driving the vehicle, the mother sitting in the back. ผมขออนุญาตให้ดูตัวอย่างดีกว่านี่น่าจะเดี๋ยวท่านจะได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับขออนุญาตให้ดูตัวอย่างนะครับคือเป็นตัวอย่างวิธีการคิด job to be done นะครับจาก job to be done อเมริกาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ตู้เย็นครับตู้เย็นจากชาวอินเดียนะครับคนอินเดียนะครับตู้เย็นสามารถเจาะตลาดอินเดียได้แค่ 18%คือคนอินเดียส่วนใหญ่ไม่มีตู้เย็นใช้ง่ายๆนะครับคนอินเดียส่วนใหญ่ไม่มีตู้เย็นใช้ก็เลยมีบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทคอน sumer ติดตู้อุปกรณ์ไฟฟ้าชื่อ Godrej ตัดสินใจทำยังไงถึงจะทำให้ตู้เย็นบุกตลาดทั่วอินเดียคนอินเดียที่ยากจนไม่มีเงินอยู่ในชนบทสามารถมีตู้เย็นใช้ได้ใช่ไหมครับคำถามแรกนี่ครับคือน่าที่มาก่อนคือGodrejเคยรู้ไหมครับว่าคนอินเดียต้องการตู้เย็นแบบไหนGodrejเคยรู้ไหมคนอินเดียต้องการตู้เย็นแบบไหนเขาสามารถเอาตู้เย็นที่มีอยู่ไปย่อส่วนลงได้ป่ะไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือนะครับนี่ครับ small team assign ไปทำ detail observation ไปสังเกตไปสัมภาษณ์ไปถ่ายวิดีโอพฤติกรรมในการใช้ตู้เย็นของคนอินเดียใช้พฤติกรรมในการใช้ตู้เย็นของคนอินเดียนะครับว่าคนอินเดียเนี่ยมีพฤติกรรมในการซื้อของในการใช้ตู้เย็นยังไงเพื่อกลับมาพัฒนาตู้เย็นเห็นไหมครับนี่คือลงไปหาอินไซต์ก่อนเนี่ยนะครับลงไปหาอินไซต์ก่อนที่ให้ดูสิ่งที่เขาทำเขาพบเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลนะครับแล้วท่านลองคิดดูนะครับถ้าท่านเป็นบริษัทนี้ท่านจะพัฒนาตู้เย็นยังไงให้เขานะครับสิ่งที่พบก็คือนะครับคนอินเดียส่วนใหญ่มีรายได้น้อยอยู่ชนบทชานเมืองคนอินเดียส่วนใหญ่อยู่ในห้องเล็กๆมีสมาชิกอยู่ 4-5 คนห้องเล็กๆคล้ายๆรูปนี้ห้องเล็กๆแค่นี้ท่านเห็นมีสมาชิกนั่งอยู่กี่คนนะครับไม่ได้สอบครับดูดีครับ3 คนนะครับไม่ใช่คนถ่ายด้วยครับนั่นแหละครับนอนข้างหลังเสื้อเขียวนั่นแหละครับมี3 คนนะครับมีพี่ชายคนโตคนกลางแล้วมีน้องคนเล็กนอนอยู่ข้างหลังเสื้อเขียวนั่นแหละนะครับห้องเล็กๆแค่นี้อยู่กัน3 คน
เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการตู้เย็นที่มีพื้นที่เยอะใช่ไหมครับเขาเปลี่ยนที่อยู่บ่อยคนอินเดียย้ายที่อยู่บ่อยงั้นตู้เย็นต้องสามารถแบกมาไหนมาไหนได้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันไม่สามารถใช้ซื้อตู้เย็นใหม่ได้ปัจจุบันเขาใช้ตู้เย็นของหมู่บ้านซึ่งเป็นตู้เย็นมือสองนะครับนอกจากนี้สิ่งที่พบอีกครับว่าคนอินเดียส่วนใหญ่ซื้อของทีละเล็กทีละน้อยไม่เหมือนคนไทยจำนวนมากซึ่งเสาร์อาทิตย์ทีไปแบกของกลับมาเต็มรถเข็นใช่ไหมครับเขาซื้อกินวันต่อวันใช่ไหมฮะซื้อกินวันต่อวันมื้อหนึ่งก็กินทีนึงก็ซื้อทีนึงนะครับไฟไม่เสถียรไฟในอินเดียดับบ่อยนะครับในขณะเดียวกันนะครับเขาไม่ต้องการทำน้ำแข็งคนอินเดียไม่ได้ชอบกินน้ำแข็งแบบบ้านเรานะครับเขาไม่ต้องการทำน้ำแข็งนะครับสิ่งที่เขาต้องการคือทำอาหารมื้อหนึ่งแล้วทำให้อยู่ต่อมื้อหนึ่งได้ไหมซื้อผักมาตอนเช้าเอาไว้ทำต่อตอนเที่ยงได้ป่ะนะคือ stretch one meal นะครับให้เก็บเครื่องดื่มอุณหภูมิเย็นกว่าอุณหภูมิห้องไม่ต้องการเก็บของสดเยอะๆไม่ต้องการเสียเงินซื้อตู้เย็นปกติคำถามคือถ้าจะคิดตู้เย็นออกมาให้เข้าไงครับนี่คือตู้เย็นที่คนอินเดียต้องใส่คนอินเดียอยู่ห้องเล็กๆยากจนย้ายที่อยู่บ่อยไฟไม่เสถียรนะครับซื้อของไม่เยอะไม่ต้องการทำน้ำแข็งต้องการเก็บของที่อุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิห้องต้องการ stretch one meal ไม่ต้องซื้อเลย แต่เขาจะอยากจะเจาะตลาดมันนี่คือ job to be done ของตู้เย็นไงคือเขาหา job to be done ของตู้เย็นของคนชนบทอินเดียเขาต้องการของแบบเป็นเพื่อแบบนี้ต้องการเป็นเพื่อของใช้แบบนี้พอตู้เย็นแบบเดิมๆก็ทำไม่ได้ก็ต้องมีน้ำแข็งครับก็ต้องการน้ำแข็งในห้องนี้เชื่อว่ามีวิศวกรหลายท่านคำถามคือถ้าจะออกแบบตู้เย็นเนี่ยเขาได้ไงเฉลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนนี้เวลาเขาเก็บทำให้น้ำเย็นก็เก็บใส่ของบ้านเรานะครับแต่สิ่งที่ต้องทำคือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าโชตุคูโชตุคูเป็นภาษาฮินดูแปลว่าลิตเติ้ลคูลิตเติ้ลคูก็หน้าตาแบบนี้คล้ายๆกับติดน้ำแข็งนะครับคล้ายๆกับติดน้ำแข็งแต่คำถามครับมันทำความเย็นได้ไงก็จะลืมว่าเป็นติดน้ำแข็งปุ๊บมันไม่สามารถมีไอ้ท่อต่างๆไม่สามารถมีคอมเพรสเซอร์ได้ไม่มีอะไรพวกนี้ต่างๆได้เนี่ยเพราะมันหนักมันแพงมันเปลืองไฟพัดลมมันจะเย็นได้ยังไงครับมีฉนวนพัดลมเป่ามีฉนวนนะครับแนะนำท่านวิศวกรทั้งหลายในห้องนี้ช่วยกันคิดนะครับจะทำให้เกิดความเย็นได้ยังไงจุประมาณ 30-40 ลิตรนะครับมีชิ้นส่วน20ส่วนองค์ประกอบเขาใช้เทคโนโลยีหนึ่งในการทำให้เกิดความเย็นขึ้นมาจะถามผมนะครับว่ามันคือยังไงเขาเรียกว่าเทอร์โมอิเล็กทริกไม่มีคอมเพรสเซอร์ไม่มีท่อส่งความเย็นแต่ใช้เทอร์โมอิเล็กทริกในการทำให้เย็นเมื่อกระแสไฟไหลผ่านแล้วก็มีพัดลมเป่าที่ถูกต้องเทอร์โมอิเล็กทริกหน้าตาแบบนี้มีคนเคยพยายามอธิบายผมว่ามีขั้วสองขั้วต่างกันแล้วมันทำให้เกิดความเย็นเกิดขึ้นนะครับคืออะไรแล้วแต่แล้วกันนะครับต้องลองหาดูแล้วกันนะครับเปิดฝาบนเพราะทำไมฮะอากาศร้อนอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างอากาศร้อนอยู่ข้างบนใช่ไหมครับอากาศเย็นอยู่ข้างล่างนะครับใช้แบตเตอรี่ได้นะครับหนักเพียงแค่ 7.8 ราคาประมาณ 3,000 กว่ารูปีนะครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาพัฒนาตัวนี้ออกมาได้เลยพัฒนาตัวนี้ออกมาได้โดยเริ่มต้นจากการหาจ็อบตู้บีอย่างเนี่ยนะครับคือไม่ใช่ปีดีใช่แต่ทำตู้เย็นออกมาโดยที่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคนอินเดียต้องการตู้เย็นแบบไหนก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วตอนนี้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะไม่ได้ทำเพื่อคอมเมอร์เชียลแล้วเขาทำเป็นลักษณะของ CSI คือเพื่อให้วิถีชีวิตคนอินเดียดีขึ้นเป็น inclusive growth คือไม่ได้เน้นเพื่อกำไรอย่างเดียวแล้วคือกำไรอย่างหนึ่งแต่ทำให้คนอินเดียเนี่ยขายช็อกโกแลตขายนมขายพวกยี่ปัวพวกโชห่วยนะครับขายแม่ค้าขายดอกไม้เก็บความเย็นได้ดีขึ้นแช่ของแช่เย็นนะครับก็ลองวิธีคิดไปปรับใช้ดูนะครับคุยกับผู้บริหารบริษัทหนึ่งเขาพยายามกำคิดว่าจะเอาเข้ามานะครับเขาอาจจะส่งออกเขาอาจจะส่งคือคำถามที่ทำไมไม่ส่งออกที่คำถามจากข้างหน้าต้องเรียนนะคือพอดีก็ไปคุยกับผู้บริหารบริษัทหนึ่งเขาบอกมันคิดว่าจะเอาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยซึ่งมันก็ต้องแต่งคูลเลอร์ได้ต้องแต่งคูลเลอร์ได้แล้วก็ใช้ดาวออฟฟิศก็ได้
นะครับอันนั้นคือวิธีคิดที่หนึ่งวิธีที่สองครับอย่าลืมนะครับตัวอย่างวันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับถ้าเราวิธีคิดไปปรับใช้นะฮะเพราะฉะนั้นคำถามคือจ็อบวิธีการของปลาคืออะไรคนใช้จ็อบปลาไปเพื่ออะไรเรารู้หรือเปล่าพัฒนาเพื่อตอบโจทย์นั้นได้ไหมที่สองครับปรับเปลี่ยนนิยามของลูกค้าสมัยนะครับปรับเปลี่ยนนิยามของผู้รับบริการสมัยนะครับคือปกติของท่านเองท่านใช้คำว่าผู้รับบริการใช้คำว่าประชาชนผู้รับบริการท่านคือใครคนที่เป็นลูกค้ากับคนที่จ่ายเงินเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าสังเกตไหมครับสินค้าหลายอย่างคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อเช่นอะไรบ้างครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับเด็กทารกเด็กแรกเกิดคนเจ็บคนป่วยคนแก่คนตายของขวัญสัตว์เลี้ยงพระภิกษุปรับกันห้ามเมื่อก่อนเดี๋ยวลงศพโผล่มาของถวายพระโผล่มาการชีวิตโผล่มาของขวัญโผล่มาของเยี่ยมไข้โผล่มาของเด็กทารกโผล่มาอาหารสัตว์โผล่มาสินค้าอะไรบ้างคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับเด็กทารกเด็กแรกเกิดคนเจ็บคนป่วยคนแก่คนตายของขวัญสัตว์เลี้ยงพระภิกษุประกันที่คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับเด็กทารกเด็กแรกเกิดคนเจ็บคนป่วยคนแก่คนตายของขวัญสัตว์เลี้ยงพระภิกษุประกันจริงๆสังเกตนะครับรอบตัวท่านทั้งสิ้นเก้าอี้ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยท่านเป็นคนนั่งคำถามท่านเป็นคนซื้อแบบครับเบรกที่เมื่อกี้ท่านรับประทานนะครับท่านรับประทานท่านเป็นคนซื้อแบบครับไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับหรือแม้ท่านสุภาพบุรุษง่ายมากเลยครับหลายครั้งเราเป็นคนจ่ายเงินแต่เราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจใช่ไหมครับตอนที่เราเป็นแฟนกับภรรยาเราใหม่ๆไปเดินเที่ยวห้างด้วยกันใครเป็นคนตัดสินใจครับว่าจะกินอาหารร้านไหนผู้หญิงใครเป็นคนจ่ายเงินครับผู้ชายไม่เป็นไรเราเป็นแฟนเรายอมแต่งงานมีลูกเสร็จไปเดินเที่ยวห้างกับลูกและภรรยาใครเป็นคนตัดสินใจครับว่าจะกินอาหารร้านไหนลูกนะใครเป็นคนจ่ายเงินครับพ่อใช่ไหมครับพ่อคือสุดท้ายพ่อเป็นคนควักเงินอย่างเดียวแต่พ่อไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับเพราะผมเชื่อว่าท่านสุภาพบุรุษหลายท่านเป็นเหมือนผมคือตอนเราแต่งงานใหม่ๆเราบอกว่าเรื่องเล็กๆในบ้านนั้นเราให้ผู้หญิงคิดเรื่องใหญ่ฉันคิดเองแต่งงานมา20 ปีไม่เคยมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับถ้าพยักหน้าตาเราเริ่มทำหน้าเศร้าโอเคนั่นแหละนะครับแต่ว่าเห็นไหมฮะคนควักกระเป๋ากับคนตัดสินใจคนละคนกันนะคนใช้กับคนตัดสินใจอาจจะเป็นคนละคนกันใช่ไหมฮะผมใช้ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่หมายความว่าผมเป็นคนเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้ท่านอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกซื้อก็ได้ใช่ไหมครับไม่ใครคือคนที่ make decision นะฮะใครคือคนที่ make decision ใครคือคนที่ตัดสินใจนะครับน้ำประปาแต่น้ำประปามีทางเลือกอยู่แล้วนะครับสมมติผลิตภัณฑ์อื่นของท่านผมจำได้นานแล้วท่านเคยทำน้ำประปาขายอยู่แบบนี้ขายอยู่ใครเป็นคนตัดสินใจที่ซื้อน้ำดื่มบรรจุขวดใครนะครับในบ้านต่างๆเนี่ยใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะซื้อน้ำขวดยี่ห้อไหนมาแม่บ้านใครเป็นคนจ่ายเงินนะใครคือเนี่ยเวลาท่านมองเนี่ยแทนที่เราจะมองว่าลูกค้าคือลูกค้าเปลี่ยนไปนิดนึงใครคือ buyer ใครคือ user ใครคือ influencerขออนุญาตเคสน้ำป้าได้ฮะ buyer คือคนที่เขากระเป๋าจ่ายเงิน user คือคนที่ใช้ influencer คือคนที่มีอิทธิพลแล้วถามว่าใครคือคนที่ตัดสินใจครับระหว่าง buyer user influencer แต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ buyer คือคนที่เขากระเป๋าจ่ายเงิน user คือคนที่ใช้ influencer คือคนที่มีอิทธิพลใช่ไหมครับคำถามใครคือคนที่ make decision อย่างง่ายๆนะที่ออฟฟิศผมพิจารณานะครับแม้ว่าผมจะมีงานถูกกดเต็มไปหมดเขาก็ซื้อมาให้ที่อะไรที่ผมคำถามคือผมเป็น buyer ผมเป็นคนเข้ากระเป๋าจ่ายเงินผมเป็นคนดื่มแต่ผมเป็น influencer คือแม่บ้านที่ดูแลห้องผมถามว่าใครเป็นคนตัดสินใจครับว่าจะเอา Nestle Pure Life เข้ามาทำไมไม่เอาปลาป้าไม่เอาน้ำทิพย์แม่บ้านที่เป็น influencerผมไม่ได้เป็นคนบอกเลยผมจะเอา Nestle Pure Life บอกขอแค่น้ำเปล่านะครับใครคือคนที่ make decision นะครับแต่ละธุรกิจแต่ละกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันคำถามคือปัจจุบันเนี่ยท่านมุ่งจัดกลุ่มไหนอยู่นะครับปัจจุบันท่านมุ่งจัดกลุ่มไหนอยู่นะเปลี่ยนได้ไหมคำว่าเปลี่ยนหมายความว่าไงยกตัวอย่างในการนั้นให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นบริษัทขายยาแห่งหนึ่งชื่อ Novo Nordisk ผลิตและขายอินซูลินสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานบริษัทขายยาส่วนใหญ่วิ่งหาใครครับเวลาขายยาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหา
ถามหมอเป็น buyer user หรือ influencer ครับ influencer buyer คือจัดซื้อ user คือผู้ป่วยใช่ไหมครับหมอคือ influencer เพราะฉะนั้นบริษัทยาทุกแห่งพยายามตอบสนองความต้องการของหมอนะครับในเชิงของยาแล้วหมอมีความต้องการอะไรครับยาที่มีคุณภาพดีขึ้นเซลล์บริษัทขายยาพยายามวิ่งหาหมอใช่ไหมครับหมอต้องการยาที่มีคุณภาพดีขึ้นต้องการงานวิจัยมารองรับต้องการไปคอนเฟอเรนซ์เพื่อบอกว่ายานี้มันดีจริงๆนั้นบริษัทขายยาทุกแห่งพยายามตอบสนองความต้องการของหมอแต่โนโวบอกว่าถ้าเกิดคืนทำแบบนั้นทุกคนจะนำไปสู่ Red Ocean โนโวบอกเปลี่ยนใหม่เราจะตอบสนองความต้องการของหมอตอบสนองความต้องการของ user ผู้ป่วยได้ไหมผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมีความต้องการอะไรครับขออนุญาตนะความหมายก่อนสมมตินะฮะท่านนั่งฟังผมพูดอยู่ขอโทษนะถ้าเป็นเบาหวานถึงขั้นต้องฉีดอินซูลินเองได้เวลาแล้วหยิบไซลินขึ้นมาประกบเปิดกล่องมาหยิบกระป๋องยาดูดยาจากไซลินขยับนิดนึงจิ้มเข้าตัวเอง1โอกาสติดเชื้อสูง2โอกาสติดพลาดสูง3โอกาสที่เพื่อนท่านนึกว่าท่านทำไมครับติดยาบ้าก็สูงไม่ใช่คำถามครับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานต้องการอะไรครับความสะดวกความปลอดภัยและไม่เหมือนพวกเข็มยาบ้าถ้าจะพัฒนาอะไรขึ้นมาเพื่อตอบสองโจทย์นี้ครับถ้าจะพัฒนาอะไรขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการนี้มีข้อแม้ครับต้องฉีดด้วยครับห้ามดมห้ามอมห้ามแปะห้ามทาห้ามแปะครับห้ามดมห้ามอมห้ามแปะห้ามทาต้องฉีดทำยังมีเข็มฉีดยาที่ทั้งสะดวกทั้งปลอดภัยแล้วพกไปพกมาไม่เหมือนพกเข็มฉีดยาบ้าต้องฉีดนะห้ามหยอดห้ามดมห้ามอมห้ามแปะบางท่านเคยเห็นแล้วเป็นปากกา Novo Pen นะครับ Novo Pen เป็นปากกาในปากกานี้มีเข็มอยู่มีหลอดอยู่มียาอยู่ถึงเวลาหมุนนิดยาไหลเข้ามาขยับยานิดนึงจิ้มพุงจบบอกจิ้มพุงได้ใช่ไหมฉีดเข้าไขมันนะครับเนี่ยครับถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เพราะเขาเปลี่ยนมุมมองใหม่ไงอันนี้ตอบสนองความต้องการของหมอไปตอบสนองความต้องการของยูเซอร์ได้นะถึงแม้เราไม่สามารถเดินไปร้านขายยาแล้วขอซื้อตัวนี้ได้หมอยังต้องเป็นคนสั่งอยู่ดีแต่มันไม่มีทางคิดตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ถ้าบริษัทนี้ยังมุ่งตอบสนองความต้องการของหมออยู่ใช่ไหมครับถึงถามว่าปัจจุบันนี้ท่านมุ่งตอบสนองความต้องการของใคร buyer user influencer เปลี่ยนใหม่ได้ไหมถ้าเกิดท่านตอบ buyer อยู่มุ่งตอบ user แทนได้ป่ะมันจะต้องมีอีกมุมมองหนึ่งในการคิดมากขึ้นนะครับอีกตัวอย่างนึงครับจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเครื่องเล่นวิดีโอเกมครับเครื่องเล่นวิดีโอเกม Nintendo Wii อย่างที่ผมบอก Nintendo Wii ออกมาประมาณ8 ปีที่แล้วประสบความสำเร็จมากท่านที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับหรือไม่เคยเห็นมาก่อนนี่คือหน้าตาของมันนะครับแทนที่จะกดจนหัวแม่โป้งพังกับอาศัยการอะไรครับการเคลื่อนไหวของตัวรีโมทอีเทนนิสกับอีเทนนิสใช่ไหมครับเราแค่ขยับตัวรีโมทเราแค่ขยับตามโยนโบลิ่งแค่โยนก็ปล่อยนิ้วก็โยนตามนะครับทำซ้ายได้ด้วยนะครับเบสบอลก็ทำตามมันจะถูกควบคุมด้วยตัวรีโมทนะครับมีสายไฟข้อมือไม่ต้องห่วงนะจะปริ้วไปบนทีวีนะครับอันนี้คือฟิตเนสนะครับอันนี้มาห้าคุกกิ้งครอบครัวทำอาหารกับหมูกับผักนะครับคุณปู่คุณย่านะครับต่อนะครับถ้าสนใจตอนนี้ตกเรื่องนะฮะแต่ยังหาซื้อได้อยู่ราคาไม่กี่บาทเองนะครับทีนี้คำถามง่ายๆครับเครื่องเล่นวิดีโอเกมนึกถึงภาพเครื่องเล่นวิดีโอเกมใครคือคนตัดสินใจครับว่าจะซื้อเครื่องเล่นวิดีโอเกมยี่ห้อไหนรุ่นไหนครับลูกในบ้านหนึ่งหลังใครคนตัดสินใจลูกพ่อแม่นั้นแค่รู้ว่าในหลักการแล้วงบประมาณใช่ไหมครับแต่พ่อแม่ทั้งหลายแหละเรารู้ว่าในหลักการแล้วงบประมาณนะครับแต่ลูกเป็นคนบอกว่าอยากได้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลูกคือใครครับ buyer user หรือ influencer user ลูกคือผู้เล่นลูกคือ user ใช่ไหมครับดังนั้นบริษัทผลิตวิดีโอเกมส่วนใหญ่พยายามผลิตวิดีโอเกมเพื่อตอบสนองความต้องการของ user เครื่องแรงเสียงทรงพลังกราฟิกสมจริงนะฮะไอเทคนั่นคือสิ่งที่ PlayStation 3 กับ Xbox 360 ทำแต่ Nintendo บอกเข้าไม่ก็เปลี่ยนมุมใหม่ครับ
ตอนที่เขาพัฒนาเครื่องเล่น V และที่ตอบสนองความต้องการของ user เขาตอบสนองความต้องการของใครแทนครับ buyer ใครครับที่ว่าตอบสนองพ่อหรือแม่คำถามครับพ่อหรือแม่ไม่ใช่ครับแม่ครับอย่าลืมครับมันคือเรื่องเล็กๆภายในบ้านนะครับวิศวกรเขาบอกเลยครับตอนที่เขาพัฒนา V ขึ้นมาเขาคิดถึงแม่แต่แบบไม่ใช่คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตาฉันก็ไหลนะจะถามว่าคุณแม่ต้องการเครื่องเล่นวิดีโอเกมแบบไหนครับในห้องนี้เชื่อว่ามีคุณแม่อยู่เยอะคำถามคือคุณแม่ต้องการเครื่องเล่นวิดีโอเกมแบบไหนใช่ไหมครับเขาบอกเลยครับนี่คือคำพูดของเขานะเขา go to come up with a machine that wants to run เครื่องที่แม่ต้องการ easy to use อันนี้ไม่ต้องกดปุ่ม ABC เล่นรู้ไม่ได้นะ quick to start up ไม่เปลืองพลังงานและเงียบขณะเดียวกันแม่ต้องการเครื่องที่ไม่มีสายระยงระยางเกะกะเพราะมันทำให้บ้านรกเห็นไหมนี่คือการคิดโดยมองในเชิงของเปลี่ยนเนี่ยคือทุกคนมัวจะไปตอบสนองความต้องการของ user เขาเปลี่ยนมุมนิดนึงได้ไหมไปตอบสนองความต้องการของ buyer แทนและ buyer ต้องการอะไรนะครับ buyer ต้องการอะไรนะครับและนี่คือวิธีคิดอันที่สองนะครับวิธีคิดอันที่สองทีนี้เข้าสู่วิธีคิดอันที่สามนะครับอันที่หนึ่งเปลี่ยนนิยามธุรกิจนะครับหา job to be done อันที่สองเปลี่ยนนิยามลูกค้านะครับ buyer user influencer อันที่สามครับเปลี่ยนคุณค่าที่นำเสนอเปลี่ยน value ที่นำเสนอนะครับเปลี่ยน value ที่นำเสนออันนี้ผมเอามาจากโมเดลของตัว Blue Ocean นะครับที่เขาใช้คำว่า ERRC นะครับ ERRC นี้ย่อมาจากภาษาอังกฤษ4 ตัวนะครับคือคำว่า reduce นะครับ eliminate raise แล้วก็ create E ย่อมาจาก eliminate แปลว่าการขจัดและขจัด R reduce คือการลด R ตัวที่2 raise คือการยกและ C คือการสร้าง create ใช่ไหมครับก็รวมความ4ตัวนี้เราเรียกว่าขจัดลดยกสร้างขจัดลดยกสร้างหลักการสำคัญครับคุณค่าที่เราให้กับผู้รับบริการให้กับประชาชนปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันสูงเกินความต้องการหรือเปล่าของบางอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยมันเกินความต้องการเราหรือเปล่าเช่นโทรศัพท์มือถือทุกท่านครับถ้าได้ดูส่วนใหญ่ใช้สมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งตกไม่ต่ำกว่า20,000 บาทถามว่ามูลค่าที่ท่านใช้จริงอยู่ประมาณกี่บาทครับถ้าซื้อมือถือมา20,000 บาทเนี่ยถามว่าจริงๆมูลค่าที่ท่านใช้จริงอยู่ประมาณกี่บาทตอนนี้200-300ใช่ไหมครับใช้เป็นรับเข้าโทรออกรับเข้านะไลน์บ้างนานๆทีนะถ่ายรูปบ้างและใช้เป็นในการปลูกและเป็นไฟฉายหาของยามค่ำคืนแค่นั้นเองใช่ไหมครับแต่ซื้อโทรศัพท์มือถือมา20,000นะมันเกินความต้องการเราอะเราสามารถขจัดหรือลดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นได้ไหมเราเคยคิดว่าลูกค้าต้องการแต่จริงลูกค้าไม่ต้องการใช่ไหมเราเคยคิดว่าลูกค้าต้องการแต่ลูกค้าไม่ต้องการขจัดอะไรบางอย่างให้มันถอดทิ้งไปหรือลดคุณค่าบางอย่างให้ต่ำลงมาได้ไหมเหมือนกับบินขึ้นไปในประเทศนะครับเราบินในประเทศไทยจากกรุงเทพอย่างมากไปไหนแล้วแต่ไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่งถามว่ามันต้องเสิร์ฟอาหารทำไมการบินนั้นต้องเสิร์ฟอาหารแต่ก่อนนี้จำได้ไหมฮะเสิร์ฟเป็นถาดแล้วก็รถเป็นกล่องขนาดใหญ่พอกล่องขนาดใหญ่เราขออะไรครับขอถุงแล้วนะจนกระทั่งเขาเลิกแจกถุงขอถุงเสร็จเขาเป็นกล่องขนาดเล็กนะช่วงน้ำท่วมเป็นไปนิดเดียวเองคำถามคือมันต้องเสิร์ฟนะบินในประเทศ1 ชั่วโมงครึ่งอย่างมากและถ้าไม่ตรงมื้ออาหารจะเป็นต้องกินไหมที่จะเป็นเห็นไหมฮะโลคอสอะไรเขาก็จับหรือลดส่วนนี้ไปไงมันไม่จำเป็นนะบินช็อตดิสแทนซ์ระยะสั้นถ้าไม่ตรงมื้ออาหารถ้าหิวมีมากๆครับให้80 บาทนะครับเราสามารถขจัดหรือลดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นได้ไหมเพราะเราเคยคิดว่าลูกค้าต้องการแต่ลูกค้าไม่ต้องการเราไม่ได้นะครับงั้นซึ่งมันจะช่วยทำให้ประหยัดต้นทุนหรอนะครับอันนี้ท่านใช้จะได้ไหมท่านภายในหน่วยงานเองนะฮะหรือขณะเดียวกันเราสามารถยกหรือสร้างคุณค่าบางอย่างขึ้นมาได้สร้างคุณค่าที่คนอื่นไม่มีหรือยกคุณค่าให้มันสูงขึ้นต้องเรียนครับสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยยกกับสร้างมันไม่ยากครับแอดแวลูง่ายอันนี้ยากคือขจัดในรถนะครับผมขออนุญาตให้ดูตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่างชวนหิวนิดนึงนะครับแต่คนหน่อยนะครับพิซซ่าครับหลายปีไหมหลายปีที่แล้วเดอะพิซซ่าคอมพานี11.2ออกโปรโมชั่นหนึ่งครับ New Super Max เพิ่มขนาดและท็อปปิ้ง 50% ไม่เพิ่มราคาเพิ่มขนาดและท็อปปิ้ง 50% ไม่เพิ่มราคาคนต้องการท็อปปิ้งเยอะๆต้องการขนาดใหญ่ๆคำถามคือถ้าเกิดท่านเป็นพิซซ่าฮัทท่านจะอะไรมาสู้ครับในเมื่อคู่แข่งเพิ่มขนาดและท็อปปิ้ง 50% ไม่เพิ่มราคาถ้าท่านเป็นพิซซ่าฮัทท่านจะอะไรมาสู้ซื้อ1 แถม 1ปรากฏว่าพิซซ่าฮัทเด่นเหมือนครับสิ่งที่ออกมาคือพิซซ่า2 ชั้นดับเบิลพิซซ่าครั้งแรกกับพิซซ่า2 ชั้นอะไรก็เรื่องแบบดับเบิลความอร่อยอะไรชั้นแรกกับพิซซ่าหน้าโปรดอะไรพวกอีกชั้นกับไส้แฮมและไก่รวมกันคลุกเข้าครีมชีสนุ่มๆพิซซ่า2 ชั้นด้วยความอยากลองตอนนั้นก็สั่งมากินผมปรากฏคือทำไมครับกินไม่ได้เพราะหั่นชั้นบนปุ๊บชั้นล่างทำไมครับเละโชคดีตัวนี้ประสบความสำเร็จเพราะถ้าเกิดคือพิซซ่า2 ชั้นประสบความสำเร็จเดินกลับไปอีกฝ่ายนึงออกนะครับ3 ชั้นเดินกลับไป4 ชั้นสุดท้ายเป็นเผาปิโตเห็นไหมฮะเราถูกสอนให้ add value เนี่ยนึกออกไหมครับทางด้านการจัดการคือ add value อ่ะเพิ่มคุณค่าเรื่อยๆแต่เพิ่มไปเพิ่มมาเนี่ยมันเกินความต้องการลูกค้าไปไหมนะครับพิซซ่านอกจากนะเขาพยายามเพิ่มของเพิ่มหน้าเพิ่มอะไรได้ครับสร้าง value อะไรได้ครับพิซซ่าส่วนไหนที่เราปกติเราไม่รับทานครับขอบงั้นทำไงขอบครับใส่ชีสใส่ไส้กรอกเพราะฉะนั้นมีอยู่เดือนนึงครับเดอะพิซซ่าเท่านั้นครับไส้กรอกกระจอต้องเบอร์เกอร์แต่คนไทยไม่กินเนื้อต้องเบอร์เกอร์หมูอย่างเดียวไม่พอต้องชีสเบอร์เกอร์หมูปรากฏในเดือนเดียวกันพิซซ่าฮัทออกไปมาสู้ไม่ใช่ของไส้กรอกธรรมดาครับเป็นไส้กรอกกุ้งชีสบายพิซซ่าอะไรมาเดินใจพร้อมเนื้อกุ้งสับรนขอบชีสขอบกรอบเป็นกรอบไส้กรอกจริงครับแต่ไม่ใช่ไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูนะครับแต่ทำเพื่อนั้นกระจอกต้องไส้กรอกกุ้งดูดีชาติตระกูลป่าสังเกตราคาข้าวผัดกุ้งนะราคาข้าวผัดกุ้งจะแพงกว่าข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่และไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งไม่ใช่ไส้กรอกกุ้งอย่างเดียวเป็นไส้กรอกกุ้งชีสไส้กรอกกุ้งชีสไม่พอต้องโรยหน้าด้วยเนื้อกุ้งสับและต้องโรยหน้าอีกทีด้วยเชดดาร์ชีสเห็นไหมฮะนี่คือ value add value เรื่อยๆแอดไปแอดมาคำถามคือมันเกินความต้องการลูกค้าใช่ไหมผมเชื่อว่าหลายท่านเดี๋ยวนี้ไม่ทำพิซซ่าแบบนี้แล้วจะทำพิซซ่าจะเล่นแม่บางๆมีหน้าพาม่าแฮมได้แบบเดียวจบนะครับแม้คำถามคือหลายครั้งเราคิดว่าลูกค้าต้องการแต่จริงๆลูกค้าต้องการอะไรตัวอย่างง่ายๆเลยครับอย่าไปสนใจนะครับว่าเป็นที่ไหนโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครไปสอนหนังสือปรากฏที่โรงแรมแห่งนี้มีน้ำให้ปกติมีกาแฟให้ปกติแต่โรงแรมนี้ผิดปกติคือมีแอปเปิลให้นะครับเจตนาดีครับกลัวผู้เรียนหิวกับแอปเปิลไปด้วยไม่พอครับโต๊ะผู้สอนก็มีแอปเปิลให้อย่าไปสนใจที่โรงแรมนะครับเขาเลิกแจกแล้วนะครับผมจะได้แค่ไหนก็มีเยอะนะครับโต๊ะผู้สอนก็มีแอปเปิลให้อย่าสนใจชื่อโรงแรมครับเขาเลิกแจกไปแล้วครับเพราะว่าผมจะได้แค่ไหนก็เยอะไม่นึกภาพนะผมก็กำลังยืนสอนหนังสืออยู่ผมหิวผมหยิบแอปเปิลขึ้นมาเช็คกับขากางเกงแล้วทำไมครับเดินจากกรอบถามว่าคนไทยทำเหรอไม่ทำนะครับกินระยะอย่างแรงเดินถือแอปเปิลแล้วเดินเกี่ยวกับกินไปเรื่อยก็เลยถึงเบรกไม่ให้กินแล้วท่านนั่งเรียนอยู่ท่านหิวหยิบแอปเปิลขึ้นมาเช็คขากินแล้วจากกรอบก็ไม่มีใครก็ทำแต่ปรากฏว่าพอถึงตอนเย็นแอปเปิลทุกรูปทำไมครับหายหมดแถมโต๊ะที่ไม่มีคนมาเรียนที่หายด้วยนะครับเนี่ยครับคือถามว่าจิตนาดีไหมจิตนาดีนะไม่ได้ว่าอะไรนะฮะคือพวกนี้ไม่ว่าเป็นพิซซ่าหรือแอปเปิลเนี่ยจิตนาดีฮะต้องการ add value ต้องการสร้าง beyond expectation แต่สร้างไปสร้างมามันเกินความต้องการไปมันไม่ใช่ตัวคอเราสามารถขจัดหรือลดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นได้หรือเปล่าอีกตัวอย่างก็เป็นตลกดีโรงแรมแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับเดี๋ยวถ้าเกิดท่านเคยไปลองดูถ้าสังเกตนะครับถ้าไปพักตามโรงแรมต่างๆจะมีภาพแบบนั้นนะครับภาพแบบนั้นส่วนใหญ่ดูบ้างไหมครับไม่ได้ดูโอเคแต่ระดับไปมันสวยงามไม่ว่าอะไรมีหมอนให้1 2 3 4 5 6 ใบก็ไม่ว่าอะไรนี่ห้องพักหรือราชการธรรมดานะครับคือ1,200ปกตินะครับไม่เป็นห้อง VIP หรือจำไปห้องปกติคิดแค่นี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่พอเข้าไปในห้องน้ำที่โถปัสสาวะมีนะครับมีรูปอีกรูปหนึ่งคือผู้ชายยืนปัสสาวะไปด้วยก็ดูรูปไปด้วย
เหตุก็ไม่ว่าอะไรสร้างสุริยะปรากฏเปิดตู้เก็บของมีอะไรด้วยครับมีรูปอีก1 รูปแถมมีหมอนอีก2 ใบต่อลงมีหมอนให้8 ใบมีรูปอยู่ในตู้เก็บของแถมมีไฟส่องมาเพื่อประดับรูปอีกต่างหากผมเลยเรียกว่าเป็นตู้ซ่อนรูปนะคือถ้าตู้เก็บของตู้เสื้อผ้าทำไมจะต้องมีรูปประดับไว้จินตนาดีครับไม่เป็นไรครับแถมโต๊ะเขียนหนังสือครับสุดยอดครับมีอุปกรณ์เครื่องเขียนทุกอย่างครบยกโต๊ะหนังสือเลยมีตั้งแต่ยางลบกบเหล่าดินสอไส้แม็กซ์สกอตเทปปากกาเมจิกาวกรรไกรฟุตเหล็กไฟฉายทุกอย่างให้ครบมีดีวีดีที่อยู่ประมาณ20 เรื่องมีแมกกาซีนให้อ่านและมีรูปอีกรูปหนึ่งตรงนี้นะครับโรงแรมที่ไหนครับเคยไปโรงแรมแห่งนี้นะครับไม่ใช่ดูสิเป็นโรงแรมของจังหวัดมหาสารคามตัดจากศรีราชตัดจากนครเลยผมจำชื่อไม่ได้แล้วตัดจากเส้นตะการหนึ่งนะครับเป็นโรงแรมที่1ของเขาพอดีมีเพื่อนอยู่สารคามเขาเล่าให้ฟังว่าเจ้าของชอบสะสมรูปแกได้มีรูปประดับเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเจ้าของไม่สะสมรูปควรจะลงทุนกับรูปเยอะขนาดนี้ไหมไม่จำเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากประเด็นนี้ไว้แล้วกันว่าเราสามารถขจัดหรือลดนะครับอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นได้ไหมนะฮะยกหรือเลิกมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับมาดูวิธีอันที่ 4ครับคิดในแง่ให้ครบวงจร total solution นะครับ total solution นะครับผมขอโฟกัสที่คำว่า pain point นิดนึง pain point นะครับวิธีคิดอันนี้นะครับมันเริ่มต้นคือว่าอะไรคือ pain point ที่ลูกค้าเจอ pain point แปลเป็นไทยไม่ดีครับจุดเจ็บปวดก็เลยขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษต่อไปถ้าเรานึกภาพครับอะไรเกิดขึ้นก่อนระหว่างหรือหลังที่ประชาชนใช้บริการจากท่านและสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนระหว่างหรือหลังเนี่ยอะไรคือ pain point อะไรคือความไม่สะดวกสบายที่ประชาชนได้รับใช่ไหมอะไรคือ pain point อะไรคือความไม่สะดวกสบายที่ประชาชนได้รับนะครับเราจะเข้าไปอุด pain point ได้ไงบ้างจะสามารถสร้างนวัตกรรมเพื่ออุด pain point ได้ไหมเสนอบริการบางอย่างเพื่อลด pain point ตรงนั้นได้หรือเปล่าตัวอย่างง่ายๆครับในอดีตจะได้ไหมครับเราซื้อหนังสือซื้อแบบเรียนจากร้านหนังสือกลับไปบ้านต้องทำอะไรกับมันครับห่อปกใช้กระดาษอะไรห่อปกครับคำตอบนี้ของไทยนะครับเป็นการบ่งบอกถึงยุคสมัยของท่านนะครับขออภัยนะครับยุคโบราณสุดที่ผมเจอคือกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับยุคที่2คือกระดาษสีน้ำตาลของผมทำยุคสีกระดาษสีน้ำตาลนะยุคที่3คือพวกหน้าปกดารานิยายสารหน้าปกปฏิทินกระดาษห่อของขวัญนั่นคือยุคที่3แต่ปัจจุบันท่านซื้อหนังสือจากหนังสือปุ๊บทำไมนะออกทั้งหมดเห็นไหมนั่นคือเพียงพอง่ายๆเพจต้นของการซื้อหนังสือต่อไปบ้านคือเราต้องห่อปกมาแก้ปัญหาได้ไงอีกตัวอย่างนึงครับขออนุญาตโบราณนิดนึงเหมือนกันแต่ก่อนจำได้ไหมครับซื้อเรื่องคันหนึ่งขับออกจากโชว์รูมปุ๊บหลังจากแวะเติมน้ำมันและแวะให้หลวงพี่เจิมเราก็จะแวะเข้าร้านอะไรต่อครับกระดาษยนต์ติดฟิล์มติดวิทยุซึ่งแต่ก่อนนี้นะประเภทนี้เราเรียกว่าอะไรครับ4 คำครับ4 คำครับตัวย่อ4 คำครับจำได้ไหมฮะอวทย่อมาจากแอร์วิทยุเทปแม็กหรือเอาไว้ทำไมใช่ไหมครับคือแต่ก่อนถ้าที่ซื้อรถยนต์ใหม่ๆจำได้ไหมต้องมานั่งติดฟิล์มติดแอร์ที่มันไม่ห้อยมันศึกษาว่าฉันจะเอาวิทยุแบบไหนดีใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ต้องสังเกตนะร้านอวทเป็นไงครับไม่มีหายน้อยมากคือถ้าไม่ใช่บุคคลเทพจริงส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วเพราะท่านได้รถยนต์ดีๆมาสักคันหนึ่งติดหมดแล้วแม้กระทั่งทีวียังมีให้เลยเห็นไหมครับนี่คือเพนพอยต์นะอะไรคือเพนพอยต์ของคนที่ซื้อรถใหม่รถยนต์ใหม่ในอดีตฉันต้องไปติดฟิล์มเองเคลือบกันสนิมเองติดการขโมยเองจำได้ก่อนการขโมยที่มันล็อกเกียร์จำได้ไหมฮะนั่นแหละเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันให้มาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรคือเพนพอยต์ของคนที่ใช้บริการท่านอย่ามองแต่เฉพาะลูกค้าภายนอกนะครับลูกค้าภายในไม่เหมือนกันนะครับอะไรคือเพนพอยต์ของลูกค้าภายในท่านนะครับแล้วท่านจะคิดอะไรมาเพื่อตอบโจทย์เพนพอยต์นั้นได้ไหมนะครับขออนุญาตตัวอย่างถามสุภาพสตรีนะครับขออนุญาตถามสุภาพสตรีอะไรคือเพนพอยต์ของการซื้อเครื่องสำอางครับสาเหตุที่ต้องถามสุภาพสตรีเพราะเคยไม่บอกว่าถามสุภาพสตรีสุภาพบุรุษแยกกันต่อว่าแพงไม่สดขึ้นนะครับหรือจะมัดใจกันมากเกินไปก็เลยขออนุญาตถามสุภาพสตรีครับ
อะไรคือเพนพอยต์สมมติก็ได้ลิปสติกครับถ้าซื้อลิปสติกมาแท่งหนึ่งเอาคือเพนพอยต์อันนี้ลิปมันนะครับไม่ใช่ลิปสติกนะครับขออนุญาตนะนิ้วมือกระดกอันนี้คือลิปมันสมมติซื้อลิปสติกผู้หญิงซื้อลิปสติกมาสักแท่งหนึ่งเนี่ยปัญหาในที่เกิดขึ้นผมไม่ทราบท่านเป็นหรือเปล่าที่บ้านผมเป็นคือพออยู่ที่เคาน์เตอร์กับพอกลับไปที่บ้านสีมันทำไมนะสีมันไม่แมทช์แต่ว่าถ้าว่าอยู่ที่เคาน์เตอร์ก็รอนี่รอที่ไหนครับลิปสติกหลังมือขนาดโทษนะฮะหลังมือท่านกระบะท่านสีเดียวหรือเปล่าคนละสีแก้ไขปัญหานี้ไงครับซื้อใหม่อันนี้คือเพนพอยต์ไงท่านได้บอกอันนี้คือเพนพอยต์นี่คือปัญหาคือซื้อลิปสติกไปปุ๊บซื้อเครื่องสำอางไปปุ๊บสีมันไม่แมทช์ใบหน้าท่านจะไปลองที่ร้านท่านเขาไม่มั่นใจจะติดเชื้อโรคอะไรมาจากลิปสติกผู้หรือใช้มาก่อนหรือเปล่าแล้วก็จะหาให้กันเถอะใช่ไหมฮะคือบริษัทจะแจกเทสเตอร์100 สีบริษัทก็ไม่คุ้มคำถามแก้ไขปัญหายังไงครับใช้จอถูกต้องครับเดี๋ยวนี้มีแล้วครับแอปท่านไปโหลดได้เลยครับ Easy Face มีแอปนะครับเดี๋ยวนี้แอปโหลดมาใน iPhone ได้เข้าไปร่วมกับ Sephora ร่วมกับ L'Oreal Maybelline นะครับโหลดแอปชื่อ Virtual Mirror เป็นตัว Easy Face โหลดใบหน้าท่านไปปุ๊บคอมพิวเตอร์มันจะวิเคราะห์เลยว่าส่วนไหนคือใบหน้าคือตรงไหนคือปากคืออะไรก็แล้วแต่นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกเครื่องสำอางได้นะครับกดเปลี่ยนสีปุ๊บเดี๋ยวสังเกตนะครับกดเปลี่ยนสีปุ๊บปากของผู้หญิงคนนี้สีก็จะเปลี่ยนไปนะปากก็จะเปลี่ยนไปนี่คือการแก้ไขปัญหาเพนพอยต์นะหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับตามร้านค้าก็จะเริ่มมีตรงนี้วางแล้วผู้หญิงไม่เลือกซื้อเครื่องสำอางนะครับปัญหาคือเลือกสีอะไรดีคุณมองในสถานะ It is difficult to apply and choose the appropriate shade according to each customer's personal color profile. EasyFace Virtual Mirror application presents in a very realistic manner how a cosmetic product appears applied on a customer's image. The system photographs the customer. The system analyzes the customer's photo instantly and determines precisely where and how to apply the makeup.The recommendations are based on the customer's นะครับแค่สแกนบาร์โค้ดเข้าไปปุ๊บก็จะเปลี่ยนให้ทันที by the system. นะครับโอเคนะครับก่อนแล้วกันแต่ก่อนนี้ที่ญี่ปุ่นก็มีฮะเป็นคีย์ออสหน้าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะถ่ายรูปใบหน้าขึ้นไปปุ๊บเลื่อนเครื่องสำอางมาแปะสามารถเปรียบเทียบได้ระหว่าง before และ after ซึ่งเปรียบเทียบเสร็จแล้วเราบอกว่าแบบนี้ดีกว่ากันครับ before แล้วแถมสามารถขอไปนะครับก็ทำแค่ขาดเลยไม่ออกห้องเลยนะครับคือให้ดูนี่คือวิธีการคิดว่าเพนพอยต์นะฮะเพนพอยต์ความไม่สะดวกสบายจะแก้ไขปัญหาเพนพอยต์ได้ยังไงอ่ะคือถ้าผมสอนวัยรุ่นเนี่ยอันนี้เป็นเพนพอยต์ผมเชื่อว่าสำหรับท่านแล้วคงไม่เป็นเพนพอยต์ของในการปลูกคืออะไรครับเสียงดังมันปลุกเพราะฉะนั้นพอปลุกปุ๊บท่านทำอะไรกับมันครับกดแล้วทำอะไรต่อครับนอนต่อนะครับเรื่องคำถามคือแก้ปัญหานี้ไงครับทำยังไงมีนาฬิกาปลุกที่ปลุกแล้วท่านตื่นก็สังเกตนะให้ดูคลิปนี้เลยก็ได้นะครับไม่ตื่นนะครับ5 นาทีแล้วสนุสแล้วก็ไม่ตื่นนะครับปิดสนุสไปเลยใช้มือถือปลุกไม่ตื่นดีให้แบบวิถีไม่ตื่นเป็นแบบโซนิคอเลอร์สั่นไปหมดไม่ตื่นนะครับแก้ไขปัญหายังไงเดี๋ยวนี้มีในกระปุกยี่ห้อหนึ่งรุ่นนี้ครับนะครับมิกซี่รามอสคือมันจะหยุดร้องได้ต่อเมื่อเราคีย์รหัสเข้าไปในรีโมทนะนู่นคือวางไว้ไกลๆเช่นในห้องน้ำหรือในห้องครัวนึกภาพไหมฮะตื่นมาต้องให้ออกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่21/04/14แล้วเดินสนุกไปหารีโมทนะแล้วกด21/04/14มันถึงจะหยุดร้องนึกภาพไหมเราตื่นขึ้นมาต้องใช้ความคิดว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ตื่นขึ้นมาต้องเดินสนุกไปหาที่ห้องครัวผมย้ายที่นอนก่อนแล้วใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งมีโหดร้ายกว่านั้นครับมีคนพยายามแก้ไขด้วยการทำตัวนี้ครับลองดูนะครับคลิปนี้ปลุกถึงเวลาแล้วไม่ตื่นไม่เป็นไรเบิร์ดครับสิได้ของครับทำให้ต่อย่อยแบงค์เลยครับอันนี้โหดร้ายมากอันนี้ประมาณก็ถึงธรรมชาตินะฮะ
คือไม่ตื่นยอดแรงเลยนะครับเห็นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าวิธีการคิดคือหาตัวเพนพอยต์ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งครับคือในเรื่องของการคิดที่เขาวงจรเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งคือคิดในแง่ของฟังก์ชันหรืออิโมชันนะครับคิดในแง่ของฟังก์ชันหรืออิโมชันนะครับถามว่าคนปกติเนี่ยเวลาซื้อของหรือท่านเองเวลาซื้อของซื้อเพราะฟังก์ชันหรืออิโมชันฟังก์ชันมันคือซื้อดูที่เหตุผลดูที่ราคาอิโมชันดูอารมณ์สินค้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันสมมติท่านต้องซื้อคอมพิวเตอร์เองที่บ้านท่านซื้อเพราะฟังก์ชันหรืออิโมชันครับฟังก์ชันถ้าเกิดท่านเลือกซื้อนาฬิกาข้อมือท่านซื้อเพราะฟังก์ชันหรืออิโมชันครับอิโมชันขอโทษนะที่ผ่านมาเลือกคู่ครองนี่ฟังก์ชันหรืออิโมชันฟังก์ชันนะครับไม่อิโมชันเลยบางคนบอกตอนแรกก็อิโมชันตอนนี้เป็นฟังก์ชันแล้วทำเป็นออปชั่นเก่งจะอะไรแล้วแต่เนี่ยฮะคือคนเลือกก็อยากไปเรื่อยๆเนี่ยคำถามนะสมมติผมเลือกข้ามง่ายๆนะขออนุญาตเลือกน้ำดื่มผมจะเลือกซื้อน้ำดื่มผมเลือกว่าฟังก์ชันหรืออิโมชันผมว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นจะซื้อน้ำดื่มสักยี่ห้อหนึ่งหรือจะใช้แหล่งน้ำดื่มสักอันหนึ่งผมเลือกว่าฟังก์ชันหรืออิโมชันผมจะหยิบยี่ห้อไหนมาเนี่ยเพราะอะไรในน้ำในระดับเดียวกันผมไม่ทราบคนอื่นนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมซื้อเพราะฟังก์ชันอะไรถูกกันจะซื้อคำถามคือใส่อิโมชันที่น้ำดื่มได้นะครับได้ทำไงบ้างครับแพคเกจจิ้งเช่นเอเวียใช่ไหมสวยงามใส่สตอรี่ไปได้ไหมครับใส่ตำนานใส่เรื่องราวได้ไหมครับน้ำดื่มยี่ห้อทัสมาเนียนเรนเก็บมาจากน้ำฝนที่ตกที่ภาคหนึ่งของเกาะทัสมาเนียประเทศออสเตรเลียซึ่งภาคนั้นองค์กรอะไรไม่รู้บอกว่าอากาศสั่นที่สุดในโลกเพราะมีลมจากทวีปอาร์กติกไหลผ่านและเก็บมาโดยน้ำตกไม่ถึงพื้นอลังการมากเลยนะตกไม่ถึงพื้นตกใส่โอ่งว่าแล้วตกไม่ถึงพื้นเหมือนกันนะใช่ไหมแต่เขาสามารถสร้างแวลูโดยการสร้างเรื่องราวขึ้นมาได้หรือที่เด่นที่สุดก็เคยเห็นน้ำดื่มที่ว่านี้นะครับ Blink H2O ขวดนึงประมาณ450 เหรียญสหรัฐเพราะขวดนั้นเคลือบด้วยคริสตัลของสวาร์ฟี่คำถามซื้อน้ำหรือซื้อขวดครับขวด CEO เขามีประโยคนึงชอบมากเลย You could tell a lot about a person by the bottle water that they carry คุณสามารถบอกเกี่ยวกับคนคนนั้นได้จากขวดน้ำดื่มที่เขาถือเพราะฉะนั้นคนที่ถือขวดนี้จะต้องรวยและแต่จริงคือดูอย่างนี้ไม่ได้นะว่าแต่ถามว่าจริงเราสามารถบอกเกี่ยวกับคนคนนั้นได้จากขวดน้ำดื่มจริงหรือเปล่าคือสมมติถ้าไปเจอเพื่อนหยิบน้ำดื่มยี่ห้อสยามฝาจุกสีเขียวมาแสดงว่าคนนั้นไปไหนมาครับปั๊มน้ำมันบอกใช่ไหมปั๊มอะไรปั๊มเอสโซเห็นไหมบอกที่ปั๊มเอสโซใช่ไหมครับระหว่างน้ำทิพย์กับเนสเล่เดียวร้ายไหนถือแล้วดูดีมีชาติตระกูลกว่ากันเนสเล่และถ้าคนถือขวดนี้มานะครับโอ้รู้เลยไปไหนมาใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดผมถือขวดน้ำของท่านกลับไปเนี่ยถือกล่องน้ำกับที่คณะผมทุกคนรู้เลยผมไปไหนมาใช่ไหมมันสามารถบอกเกี่ยวคนคนนั้นได้อันนี้คือเรื่องของฟังก์ชันอิโมชันนะครับโอเคขออนุญาตไปเรียนที่นี่แล้วกันนะวิธีเขียนที่ 5 ครับคือการ integrate linkage มากกว่า1 อุตสาหกรรมหลักการสำคัญตรงนี้คือจะต้องเชื่อมโยงคืออย่าคิดภายในอุตสาหกรรมเดียวกันนะจุดอ่อนของพวกเราคือเรามักจะคิดว่าฉันอยู่ในธุรกิจของฉันมันไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอื่นเอามาใช้ร่วมกันไม่ได้จริงๆมันใช้ร่วมกันได้มันเชื่อมโยงร่วมกันได้ผมเองไม่ได้มองว่าเราอยู่ในการศึกษาไปเรียนรู้กับอื่นไม่ได้แต่จริงไม่ใช่มันเชื่อมโยงได้นะครับอย่างถ้าผมถามว่าคือแทนที่ท่านจะมองที่สาธารณูปโภคมองที่การประปาอย่างเดียวมีอะไรที่เป็น substitute นะครับ substitute ของการประปานะฮะ substitute ก็แปลเป็นอังกฤษคือ different form of same function คนละรูปแบบแต่วิธีการเหมือนกันใช่ไหมครับคนละรูปแบบแต่วิธีการเหมือนกันผมยกตัวอย่างแล้วกันนะเย็นนี้ไม่อยากกลับบ้านดูหนังสกรอบที่เกียจดูหนังซื้อดีวีดีกับดูที่บ้านถามว่าระหว่างการดูหนังที่โรงภาพยนตร์กับการดูดีวีดีที่บ้านมันคือ substitute กันหรือเปล่า different form but same function คนละรูปแบบแต่วิธีการเหมือนกันคือที่ใช่ไหมครับในรูปแบบโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านและในรูปแบบดีวีดีโดยนี้รู้เรื่องความเสี่ยงแบบนั้นด้วยใช่ไหมครับแต่มันคือคนละรูปแบบกันแต่วิธีการเดียวกันแต่เราไม่จบเพียงแค่นั้นครับไปเรื่องอื่นนะครับ alternative alternative คือ different form different function แต่ same purpose คนละรูปแบบคนละวิธีการแต่เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันนะน้ำดื่มนะอะไรคือ alternative ของน้ำดื่ม
มีไหมคนละรูปแบบคนละวิธีการเลย แต่เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันผมยกตัวอย่างก่อนนะเย็นนี้ไม่อยากกลับบ้านไปดูหนังสักรอบบางคนบอกไม่อยากขี้เกียจดูหนังไปร้องคาราโอเกะดีกว่าถามว่าระหว่างการดูหนังกับการร้องคาราโอเกะมันคืออัลเทอร์เนทีฟกันหรือเปล่าครับใช่คนละรูปแบบคนละวิธีการเลยแต่เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันคือไม่อยากกลับบ้านใช่ไหมฮะถามว่าสนามกอล์ฟกับร้านอาหารคืออัลเทอร์เนทีฟกันหรือเปล่าคนไปตีกอล์ฟเพื่อเจรจาธุรกิจแต่ในที่เจรจาธุรกิจในสนามกอล์ฟคือที่โต๊ะอาหารได้ไหมได้มันคืออัลเทอร์เนทีฟกันอะไรคืออัลเทอร์เนทีฟของน้ำดื่มครับเนี่ยผมถามง่ายๆเลยอัลเทอร์เนทีฟของน้ำดื่มสำหรับผมคือ Fisherman Friend คนละรูปแบบคนละวิธีการเลยแต่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือชุ่มคอเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเนี่ยเราอย่ามองเฉพาะในอุตสาหกรรมของเราคำถามคือทำไมบางคนเลือกที่จะแก้เลือกที่จะชุ่มคอโดยการลูกอมบางคนเลือกที่จะชุ่มคอโดยการดื่มน้ำอะไรคือข้อดีของแต่ละทางเลือกครับผมสามารถเอาข้อดี2ทางเลือกเนี่ยมารวมกันและสร้างธุรกิจใหม่ได้ไหมสร้างบริการใหม่สร้างในรูปแบบใหม่ได้ไหมทำไมบางคนเลือกที่จะเนี่ยผมลูกอมเพื่อชุ่มคอบางคนเลือกที่จะดื่มน้ำเพื่อชุ่มคอคำถามคือผมสามารถเอาข้อดี2อย่างนี้มารวมกันแล้วคิดอะไรใหม่แต่ดื่มน้ำทำให้ปวดปัสสาวะใช่ไหมฮะดื่มน้ำทำให้อะไรก็แล้วแต่อมลูกอมไม่ปวดปัสสาวะแต่ในตรงกลางมันก็หวานอะไรที่ข้อดี2อย่างนี้ผมมารวมกันได้แบบนี่นะครับคือวิธีคิดขออนุญาตดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับผมจะเชื่อมโยงระหว่างการดูหนังและการร้องเพลงได้ไงครับบางคนผ่อนคลายโดยการดูร้องภาพยนตร์ดูหนังบางคนผ่อนคลายโดยการไปร้องเพลงทำอย่างสามารถร้องเพลงไปดูหนังไปครับต้องเป็นหนังเพลงแต่ผมต้องเป็นหนังเพลงขนาดใหญ่ในโรงขนาดใหญ่ไม่มีลำโพงส่วนตัวทุกคนร้องไปพร้อมกันด้วยทำได้ไหมครับได้เดี๋ยวนี้มีหนังประเภทหนึ่งที่เรียกว่าซิงอลองมูวี่ซิงอลองมูวี่ที่ท่านสามารถที่จะดูหนังไปแล้วร้องตามไปด้วยได้เกิดขึ้นในต่างประเทศในเมืองไทยก็จะเริ่มเข้ามาแล้วตัวอย่างที่ให้มาดูเป็นตัวอย่างที่หนังที่ดังมากสมัยที่ทุกท่านเป็นวัยรุ่นคือภาพยนตร์เรื่อง3-4เลยครับ3-4ประมาณปี60กว่านะฮะช่วงนั้นเป็นภาพยนตร์รุ่นเราเป็นก็ได้แล้วไม่ถึง3-4ครับประมาณปี70กว่าครับกรีซครับพระเอกของกรีซคือโตโยต้าพระเอกคือบริเวณท่านจอห์นมาพูดให้ผู้ใหญ่ฟังไม่มีบอกเลยครับคือผมใส่จิตวิญญาณปีปุ๊บกรีซทุกคนถามว่าคืออะไรนะครับลองดูนะครับนะครับมันก็คือตัวกรีซแต่ช่วงที่เป็นเพลงก็จะมีตัวอะไรขึ้นมาด้วยครับคาราโอเกะขึ้นมาด้วยเพื่อพิสูจน์จริงมีคนไปแอบถ่ายมาในโรงภาพยนตร์ฟังดีๆนะครับว่าคนร้องคือใครคนร้องคือคนดูครับคนร้องคือคนดูนะฮะเนี่ยคือสามารถตอบสนองทั้งคนที่ต้องการร้องเพลงและดูหนังตัวอย่างนะครับอย่างรวดเร็วเมื่อมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นปวดหัวตัวรับปวดท้องเป็นไข้เรามีทางเลือก2ทาง1หาหมออีกอันหนึ่งซื้อยากินเองข้อดีของการหาหมอคือได้รักษาที่แพทย์ที่เชี่ยวชาญและรักษาคนจะหายข้อดีของการซื้อยากินเองคือประหยัดกระสุนผมจะเอาข้อดี2อย่างนี้มารวมกันและคิดธุรกิจใหม่ได้ไหมครับทำอย่างนี้จะมีสถานรักษาพยาบาลซึ่งได้มาตรฐานรักษาคนจะหายประหยัดสะดวกแต่ประการโทษนะครับไม่ต้องมีหมอเพราะมีหมอแล้วประการโทษนะแพงมีหมอแล้วผู้ป่วยชอบคุยหมอนานและอย่าลืมนะครับเภสัชกรไม่สามารถวินิจฉัยโรคหรือตรวจโรคได้จะทำยังไงเนี่ยเฉยเลยแล้วกันนะครับเวลาไม่หลอดผ้าแล้วเรียนนะครับเดี๋ยวนี้ในต่างประเทศมีคลินิกประเภทหนึ่งเรียกว่ามินิคลินิกเป็นคลินิก1 นาทีไปถึงปุ๊บไม่มีหมอแต่มีพยาบาลวิชาชีพอยู่พยาบาลเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการตรวจอาการซักถามอาการแต่พยาบาลได้ใครเป็นคนวินิจฉัยครับไม่มีหมอครับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคีย์อาการทุกอย่างลงไปในคอมพิวเตอร์เครื่องจะประมวลไปเลยว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นี่คืออาการเจ็บปวดเบื้องต้นถ้าอาการรุนแรงมีหมออยู่ปลายสายโทรศัพท์หาได้นะครับตอนหลังร้านขายยายักษ์ใหญ่ของอเมริกาคือ CVS เข้ามาเทคโอเวอร์แล้วก็ซื้อไปเรียบร้อย
นะครับมันคือการเชื่อมโยงอ่ะหลักสำคัญในการคิดอันนี้คือว่าอินทิเกรตคือเรื่องของการเชื่อมโยงสิ่งต่างเข้าด้วยกันได้หรือเปล่านะครับเมืองไทยก็มีเยอะแยะครับเมื่อชาบูผสมกับซูชิจะกลายเป็นซูชิทำเสียงถูกต้องด้วยนะครับคุณตั้งใจอยากทำชาบูโกสู้เอ็นเจไม่ได้อยากทำซูชิโกสู้โอชิไม่ได้ออกมาเป็นชาบูชิดังนั้นเมื่อชาบูผสมกับซูชิได้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อซูชิรวมกับซูชิถูกต้องครับนะมันคืออะไรนะยอมนะเพราะว่าพอเขาทำชาบูชิปุ๊บเนี่ยคุณตาเล่าให้ฟังเลยว่าเขาคำถามข้างหน้าคือถามว่าญี่ปุ่นยอมไหมบอกว่ายอมนะคุณตาเคยเล่าให้ฟังว่าพอเปิดชาบูชิปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทีวีญี่ปุ่นมาถ่ายทำเป็นแถบผมไม่เคยมีมาก่อนที่มีทั้งซูชิกับชาบูอยู่ในร้านเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันนะสังเกตนะซูชิบวกซูชิกลายเป็นซูคิชินะครับมันคือการรวมทั้งสิ้นนะครับขออนุญาตนะครับใช้เวลานิดนึงนี้เบาๆผมเชื่อว่ามีคนไทยถูกภูมิปัญญาไทยแต่โบราณครับเพลงเขมิงไซโยกทุกท่านเคยได้ยินเขมิงไซโยกใช่ไหมครับขึ้นยังไงครับจำได้ไหมครับโอเคจะร้องตามเราไม่ต้องก็ได้ครับอันนี้คือเพลงเขมิงไซโยกคำถามคือเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอาเพลงเขมิงไซโยกมารวมกับเพลงลาวครวญจำได้ไหมครับลาวครวญร้องไงครับลองอันนี้คือเพลงลาวครวญนะครับนี่คือเพลงลาวครวญดังนั้นคำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรานำเพลงเขมิงไซโยกมารวมกับเพลงลาวครวญจะมาเป็นเพลงเขมิงครวญก็โอเคครับแต่ประธานโทษนะฮะอันนี้ไม่ต้องตั้งใจเลยนะครับแต่มีคนสร้างสรรค์คนนั้นนะฮะเขาบอกว่าเป็นเพลงเขมรโยกลาวครวญโอ้เสียความสมรรถการพูดหมดเลยนะฮะโยกลาวครวญนะครับอันนี้แต่แบบนี้เรื่องเคยได้ยินนะมีตำนานเพลงหนึ่งซึ่งคุณสง่าลำพีบอกกับคนประพันธ์ขึ้นและเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นจากคุณสง่าหลับฝันไปแล้วมีคนมาเล่นเพลงเขมิงไซโยกและอีกคนหนึ่งเล่นเพลงลาวครวญอีกคนหนึ่งเอาสองเพลงนี้มารวมกันออกมาเป็นเพลงโอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆสองผู้ใหญ่น้ำตาแสนก้าโอ้ผมสอนเรื่องนี้มาเกือบ20 ครั้งนี่คือครั้งที่2ที่ไม่คนไทยถูกครับน้ำตาแสนก้าชื่อไงครับโอเคเป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องดอกไม้นรสิงห์ถามต่อเสียงใครครับนั่นแหละครับนี่นะครับนี่คือตำนานคือเราดูก็ดูได้ฮะคือจะเห็นว่าจริงๆแล้วนวัตกรรมที่ฝรั่งเขาพูดกันอ่ะจริงๆไทยทำมาเยอะนะฮะคนไทยทำมาเยอะคือการเชื่อมโยงสิ่งต่างเข้าด้วยกันอ่ะใช่ไหมฮะแต่เราไม่รู้ใช่ถูกแต่ว่ามันคือสิ่งต่างๆทั้งสิ้นนะฮะอีกตัวอย่างนึงครับขออนุญาตแล้วเดี๋ยวข้ามไปอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้ผู้ที่ทายถูกก็จะมีคนถูกหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าจะมีคนทายถูกในห้องนี้สุภาพสตรีผู้นี้คือใครครับแฟนช่อง7นะครับแตงโมพัทรธิดาเมื่อแตงโมรวมกับไม่ใช่ครับแตงโมเล่นรวมกับโตโน่แค่นั้นเมื่อแตงโมรวมกับปลาช่อนจะเป็นออกมาเป็นอะไรครับอาหารไทยแต่โบราณชนิดหนึ่งเรากินในหน้าร้อนไม่ดีกว่าเหมือนกันนะครับปลาแห้งแตงโมทุกท่านรู้จักคุ้นเคยใช่ไหมครับนะครับผมก็เคยรู้จักเลยครับปลาแห้งแตงโมเราจะกินหน้าร้อนใช่ไหมตอนนี้กำลังจะเริ่มใหม่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยจะถามว่าท่านปิด Google ดูได้มีสูตรการทำง่ายมากเลยนะครับสูตรการทำง่ายมากนะครับคือเราปลาแตงโมฉ่ำจิ้มกับหน้าปลาแห้งอร่อยดีกินหน้าร้อนแก้ร้อนดีนะครับแต่นี่คือการเชื่อมโยงเนี่ยของที่ดูแล้วมันไม่น่าเกี่ยวข้องเลยอ่ะนะฮะหน้าปลาแห้งกับแตงโมเกี่ยวข้องกันได้ไงหรือแม้ให้ตัวนี้ครับคือม้าหม้อใช่ไหมฮะขนมไทยซึ่งไม่มีจัดอยู่ไส้สาคูหมูสับวางอยู่บนผลไม้เปรี้ยวๆก็เป็นม้าหม้อนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับขออนุญาตเรียนนิดนึงนะฮะสตีฟจ็อบส์ระบุไว้ว่าครับ creativity is just connecting things นะความคิดสร้างสรรค์คือการเชื่อมโยง
มันไม่ต้องมีอะไรมากใช่ไหมฮะแต่นะฮะสตีฟจ็อบส์ถูกดักหลังอย่างแรงเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Apple ไปรวมกับ Google เมื่อ Apple รวมกับ Google จะออกมาเป็น Google Apple Google Apple คืออะไร Google Apple คือมือถือระบบ 3G จากประเทศจีนจีนนี่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับ ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี แต่บางคนจีนแบบหลังซีฟชอบมากเลยอ่ะคุณบอกว่า creativity is just connecting things ใช่ไหมเอา Google รวมกับ Apple ออกมาเป็น Google Apple เป็นมือถือที่บอดี้เหมือนกับอะไรครับเหมือนกับ iPhone สังเกตบอดี้เหมือนกับ iPhone แต่ OS ทำจากอะไรครับ Android ใช้ Android เป็น OS ใช้ iPhone เป็นบอดี้สังเกตโลโก้เขาครับโลโก้เขามี Apple อยู่ในตุ๊กตา Android ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับขออนุญาตนะครับนี่เป็นถูกต้องนะครับหรือแม้กระทั่งเห็นไหมตุ๊กตา Android กำลังกัดกิน Apple อยู่คือคนจีนก็สามารถช่างคิดได้นะสุดท้ายครับวิธีคิดอันสุดท้ายคือการมองในอนาคตและมองในอนาคตว่าการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยต่างๆจะทำให้พฤติกรรมของลูกค้าเราเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยต่างๆเนี่ยจะทำให้พฤติกรรมของประชาชนผู้รับบริการเราเปลี่ยนไปไงบ้างนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะนี่แล้วกันง่ายๆคือเรื่องประชากรจริงๆเนี่ยท่านอาจจะเคยวิเคราะห์อะไรท่านทำวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ว่าให้มองมุมหนึ่งว่าเราไม่ได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยเหล่านี้จะทำให้ส่งผลกระทบต่อองค์กรแต่มองว่าการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยเหล่านี้ทำให้พฤติกรรมของประชาชนเปลี่ยนไปยังไง